เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรแต่ก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้และวิญญาณยังถูกจองจำไว้ทำให้วิญญาณไปไหนไม่ได้จนต้องมาหลอกหลอนคนในหมู่บ้านกับเรื่องที่มีชื่อว่าหลอนทั้งหมู่บ้านเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณผอมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วในตอนนั้นคุณผอมยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นในหมู่บ้านที่เขาอยู่จะมีลูกสาวของกำนันคนหนึ่งชื่อพี่หญิงจะเป็นคนที่หน้าตาสวยมากจะมีคนมาจีบมากมายแต่แกก็ยังไม่ถูกใจใครสักคนทำให้ตอนนี้แกอายุ30แล้วก็ยังไม่มีสามีแต่ถึงอย่างนั้นแกก็ยังมีคนหนุ่มคนมีอายุวนเวียนมาจีบแกตลอดแต่ก็ยังไม่มีใครถูกใจแกสักคนจนมีอยู่วันหนึ่งมีเกษตรอำเภอเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะทำฝายในพื้นที่ใกล้ๆกับบ้านกำนันทำให้ระหว่างที่พวกเขาสำรวจจะต้องนอนอาศัยอยู่บ้านพักกำนันไปก่อนพอได้อยู่บ้านกำนันก็ได้เจอกับพี่หญิงด้วยความที่เขาเริ่มสนิทกับกำนันทำให้เขาเริ่มเข้าหาพี่หญิงที่เป็นลูกสาวเขาได้จีบพี่หญิงได้ไม่นานพี่หญิงก็ใจอ่อนและทั้งสองก็ตกลงคบกันจนผู้ใหญ่ทางเกษตรอำเภอได้มาสู่ขอพี่หญิงแล้วก็ดูฤกษ์ดูยามแต่งงานให้ในระหว่างก่อนที่จะแต่งงานไม่กี่วันก็เกิดเรื่องราวไม่คาดคิดขึ้นมีอยู่คืนหนึ่งผู้ชายจากหมู่บ้านข้างนอกที่ได้ตามจีบพี่หญิงมานานหลายปีแต่พี่หญิงไม่ได้สนใจชายคนนั้นได้ปั่นจักรยานมาหาพี่หญิงที่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกพี่หญิงได้เดินออกมาคุยที่หน้ารั้วบ้านทั้งสองคนคุยกันไม่นานชายคนนั้นก็ปั่นจักรยานออกไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้างแล้วไม่นานพี่หญิงก็หยิบจักรยานในบ้านเพื่อปั่นออกไปแม่พี่หญิงเห็นแบบนั้นเลยตะโกนถามว่าจะไปไหนดึกๆดื่นๆพี่หญิงก็บอกว่าจะไปหาเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านท่าขามซึ่งเป็นหมู่บ้านข้างๆห่างจากหมู่บ้านพี่หญิงไม่ถึง1 กิโลพอพี่หญิงออกไปเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนพี่หญิงก็ยังไม่ยอมกลับบ้านพ่อกับแม่เริ่มเป็นห่วงก็เลยขับรถไปตามหาพี่หญิงที่บ้านของเพื่อนแต่เพื่อนเขาก็บอกว่าไม่ได้มาที่นี่ทั้งกำนันและแม่ต่างเป็นห่วงว่าลูกสาวจะเป็นอะไรในคืนนั้นกำนันได้เกณฑ์คนในหมู่บ้านให้ไปช่วยตามหาถนนด้านนอกหมู่บ้านจะมีจุดหนึ่งที่เป็นป่าไผ่อยู่ข้างทางและฝั่งตรงข้ามป่าไผ่ก็จะเป็นทุ่งนาโล่งๆทุกคนพากันส่องไฟฉายหาทั้งป่าไผ่ทั้งรอบๆนาแต่ก็หาไม่เจอจนเช้าวันถัดมาก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยหารอบนี้จะมีคนมาช่วยหาเยอะขึ้นแต่หายังไงก็หาพี่หญิงไม่เจอทุกคนในหมู่บ้านต่างก็คิดว่าผู้หญิงน่าจะโดนฉุดไปทำอะไรไม่ดีแน่ๆแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งแนะนำว่าให้ลองไปหาร่างทรงดูไหมเผื่อจะช่วยได้พอไปถึงตำหนักร่างทรงก็พูดเลยว่าให้กลับไปหาที่ป่าไผ่ให้ไปหาดีๆกลับไปรอบนี้จะต้องเจอแน่ๆแม่พี่หญิงได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับช็อกและเป็นลมไปเพราะถ้ายังอยู่ในป่าไผ่แปลว่าต้องเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นแน่ๆในวันนั้นทุกคนเลยกลับไปหาที่ป่าไผ่อีกครั้งปรากฏว่าเดินไปจนสุดป่าไผ่เจอกับรองเท้าคู่หนึ่งอยู่ด้านในป่าลึกเข้าไปทุกคนเดินตรงไปเรื่อยๆก็เจอกับรองเท้าอีกข้างอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำข้างหลังป่าที่มีผักตบชวาขึ้นเต็มไปหมดภายในบ่อพบเป็นร่างพี่หญิงลอยน้ำอยู่ลักษณะเธอสวมผ้าถุงสีดำเป็นผ้าถุงผืนเดียวกับที่เธอหายออกจากบ้านท่อนบนของเธอเปลือยเปล่าและที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือร่างของเธอตั้งแต่หน้าอกลงมาจนถึงราวสะดือถูกผ่าออกแล้วควักไส้ควักพุงออกจนหมดทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เห็นแล้วไม่นานก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเละๆหล่นลงพื้นทุกคนค่อยๆหันไปมองตามเสียงก็เห็นเป็นไส้เครื่องในและอวัยวะอื่นๆของพี่หญิงที่แขวนอยู่บนต้นไม้ไผ่หล่นกระจัดกระจายรอบพื้นเต็มไปหมดซึ่งบางส่วนก็ได้ถูกนกจิกกินไปบ้างแล้วชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงเลยพากันตัดต้นไม้มาทำเป็นแพ
แล้วหามศพพี่หญิงกลับไปยังหมู่บ้านตำรวจได้นำศพไปชันสูตรปรากฏว่าร่างกายเธอไม่ได้ถูกข่มขืนเหมือนเป็นการฆาตกรรมเฉยๆและสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือที่หน้าผากของเธอมีรอยมีดกรีดเป็นกากบาทลึกไปจนถึงกะโหลกศีรษะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่ทำไปเพื่ออะไรหลังจากนั้นศพพี่หญิงก็ได้ถูกนำไปทำพิธีตามศาสนาระหว่างนี้ตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อจับคนผิดแม่ของผู้หญิงจะเป็นคนที่เสียใจมากที่สุดเธอร้องไห้อยู่หลายวันพองานศพของผู้หญิงผ่านไปความเฮี้ยนวิญญาณของเธอก็เริ่มขึ้นในหมู่บ้านจะมีคนที่ชอบดื่มเหล้าเมาอยู่คนหนึ่งชื่อลุงช้อนแกชอบดื่มเหล้าแล้วไปจับกบจับเขียดอยู่ตอนกลางคืนมีอยู่วันหนึ่งแกได้ปั่นจักรยานคู่ใจของแกเพื่อจะไปจับกบตามปกติแกปั่นจักรยานไปด้วยร้องเพลงไปด้วยตามภาษาคนเมาที่กินเหล้ามาจนปั่นไปถึงป่าไผ่จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเรียกลุงช้อนลุงช้อนด้วยความที่แกเป็นคนไม่กลัวแกเลยหยุดรถและหันไปมองตามเสียงในคืนนั้นพระจันทร์ค่อนข้างสว่างทำให้มองเห็นรอบๆได้ค่อนข้างชัดแกเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะเปลือยเปล่าเดินออกมาจากป่าไผ่ผู้หญิงคนนั้นลักษณะเดินเซไปเซมาลุงช้อนลุงช้อนช่วยตามหาคนที่ฆ่าหนูหน่อยพอเธอเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นชัดว่าที่ท้องของเธอถูกผ่าออกมาแล้วก็มีเครื่องในห้อยเต็มไปหมดถึงแกจะเป็นคนที่ไม่กลัวแต่พอเจอแบบนี้แกก็อยู่ไม่ได้ต้องทิ้งจักรยานแล้ววิ่งกลับหมู่บ้านไปลุงช้อนได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังบางคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะแกเป็นคนขี้เมาเลยคิดว่าแกน่าจะเมาแล้วคิดไปเองพอเรื่องนี้ไปถึงหูแม่และกำนันแม่ก็ยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้นไปอีกไม่คิดว่าลูกสาวแกจะมาเป็นผีหลอกหลอนคนในหมู่บ้านจนแม่ถึงขั้นสลบเป็นลมไปเวลาผ่านไปคนก็เริ่มเจอเหตุการณ์พี่หญิงถี่ขึ้นเรื่อยๆมีครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ในหมู่บ้านขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากงานประชุมอำเภอตอนนั้นจะมีมอเตอร์ไซค์2 คันซ้อนมาคันละ2 คนทุกคนขับผ่านไปถึงป่าไผ่จู่ๆไฟหน้ารถก็ดับทั้ง2 คันพร้อมกันทำให้ทุกคนต้องหยุดรถแล้วลงมาเช็คว่ารถเป็นอะไรระหว่างที่เช็ครถไปด้วยอีกคนก็หยิบยาเส้นมาม้วนดูดไปด้วยคนที่ดูดยาเส้นรู้สึกว่าเหมือนเห็นขาใครลอยอยู่ที่หางตาเขารีบหันไปดูแต่ก็ไม่มีอะไรคิดว่าน่าจะเป็นเงากิ่งไม้พอเช็ครถไปสักพักก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยคุยกันว่าเดี๋ยวขับรถกลับหมู่บ้านทั้งมืดๆแบบนี้แหละระหว่างที่ทุกคนกำลังจะขึ้นรถจู่ๆก็มีเสียงเหมือนของเหลวอะไรบางอย่างหล่นลงพื้นเสียงดังทั้ง4 คนได้ยินเสียงเหมือนกันหมดก่อนที่จะค่อยๆหันไปมองตามเสียงแต่ก็มีแต่ความว่างเปล่าแต่ไม่นานก็มีเสียงพูดดังขึ้นจากด้านบนต้นไผ่เป็นเสียงผู้หญิงพูดว่าเก็บไส้ให้กูหน่อยทุกคนมองไปด้านบนก็ยังไม่เจออะไรตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพราะพวกผู้ใหญ่จะรู้กันดีว่าได้ยินเสียงอะไรกลางดึกห้ามทักแต่อยู่ดีๆก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งในกลุ่มชี้ไปที่พื้นด้านล่างแล้วพูดว่าเสียงนี้เองที่ได้ยินหล่นเมื่อกี้ทุกคนหันไปมองพร้อมกันทันทีเห็นเป็นไส้กระเพาะและเครื่องในหล่นลงกองเต็มพื้นไปหมดแล้วอยู่ดีๆฝั่งตรงข้ามที่เป็นทุ่งนาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำเสียงดังทุกคนมองไปตามเสียงก็เห็นเป็นรอยน้ำกระเด็นออกเหมือนคนกระโดดซึ่งตรงทุ่งนาจะมีน้ำขังอยู่ประมาณครึ่งหัวเข่าทุกคนเริ่มใจไม่ดีแต่ทันใดนั้นเองทุกคนก็ได้ยินเสียงน้ำกระเด็นออกเหมือนคนวิ่งผ่านเข้าไปด้านในทุกคนกลัวมากรีบวิ่งออกมาจากจุดนั้นทันทีแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มได้ยินเรื่องของพี่หญิงหนาหูขึ้นเรื่อยๆจนมีวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่
ที่หมู่บ้านจะมีคนบ้าคนหนึ่งที่ชอบนอนอยู่ที่ศาลาในหมู่บ้านคนบ้าคนนี้จะพูดไม่รู้เรื่องชอบไปขอข้าวคนนั้นคนนี้กินในวันนั้นช่วงเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นจู่ๆผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตะโกนไปรอบหมู่บ้านเขาตะโกนว่าคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาไอ้หญิงจะกลับมาคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาแล้วก็วิ่งตรงไปที่หน้าบ้านของกำนันแล้วก็ไปเขย่ารั้วบ้านกำนันแล้วก็พูดว่าคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาไอ้หญิงมันคิดถึงบ้านคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาแล้วก็วิ่งหายกลับไปในหมู่บ้านตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านกลัวมากเพราะคนบ้าคนนี้ปกติจะไม่พูดบางทีพูดก็ไม่เป็นคำแล้ววันนี้ทำไมจู่ๆถึงพูดถึงพี่หญิงแบบนี้ได้พอพระอาทิตย์เริ่มตกด้วยความที่ทุกคนกลัวมากในหมู่บ้านจะไม่มีคนออกมาเดินเล่นสักคนทุกบ้านต่างปิดประตูปิดไฟนอนให้เร็วที่สุดจนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืนจู่ๆหมาในหมู่บ้านก็เริ่มหอนลากยาวมาตั้งแต่หน้าหมู่บ้านแล้วก็มีเสียงคนลากอะไรบางอย่างที่ถนนด้วยความที่บ้านนอกจะค่อนข้างเงียบมากๆทำให้เสียงลากชัดจนรอบๆบ้านแถวนั้นต่างได้ยินกันหมดชาวบ้านที่สงสัยก็พากันเปิดประตูหน้าต่างออกมาดูว่าเป็นเสียงอะไรปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมผ้าถุงสีดำท่อนบนเปลือยเปล่าใบหน้าเธอมืดๆทุกคนในนั้นมองไม่ชัดว่าเป็นใครแต่ก็รู้ดีว่าเป็นวิญญาณของพี่หญิงแน่ๆมือข้างหนึ่งของเธอลากกระสอบสีดำใบหนึ่งเธอเดินลากกระสอบมาเรื่อยๆจนมาหยุดตรงกลางหมู่บ้านจากนั้นเธอก็เปิดกระสอบแล้วก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาด้านในกระสอบเห็นเป็นร่างผู้หญิงอีกคนลักษณะสวมผ้าถุงสีดำเหมือนกันผู้หญิงในกระสอบค่อยๆลุกขึ้นเห็นเป็นร่างที่ไม่มีหัวลุกมายืนอยู่ข้างๆพี่หญิงแล้วเธอก็ทำท่าคลำหัวไปทั่วเหมือนกำลังหาหัวของเธออยู่ส่วนอีกร่างก็ร้องโหยหวนดังสนั่นเต็มทั่วหมู่บ้านไปหมดเธอร้องอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่คนในหมู่บ้านก็เห็นว่าร่างของเธอทั้งสองค่อยๆเดินตรงไปที่บ้านของกำนันตอนนั้นบ้านกำนันจะเปิดไฟทิ้งไว้กำนันได้ยินแบบนั้นก็ถือปืนลูกซองมา1 กระบอกและตะโกนด่าผีพี่หญิงไปว่าทำไมมาหลอกหลอนชาวบ้านทำไมถึงไม่ไปหลอกหลอนคนที่มาฆ่าแกพูดด้วยน้ำเสียงโมโหพร้อมกับยิงปืนขึ้นไปบนฟ้าหลายนัดแล้วในคืนนั้นก็ยังคงได้ยินเสียงร้องของพี่หญิงบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกมะพร้าวหล่นเป็นแบบนี้ทั้งคืนจนคนในหมู่บ้านต่างก็ไม่มีใครนอนหลับพอวันถัดมากำนันได้ไปหาหลวงพ่อที่นับถือรูปหนึ่งว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณลูกสาวให้ไปสู่สุคติได้บ้างหลวงพ่อก็บอกว่าเขายังไปไหนไม่ได้หรอกโยมยังไม่ถึงเวลาถ้าป่าไผ่ยังไม่ลุกเป็นไฟยังไงเขาก็ยังอยู่เพราะมันคือที่ตายของเขาแต่เขาก็พยายามดิ้นรนไม่อยากอยู่ที่นี่กำนันเลยถามว่าแล้วมันอยากไปอยู่ที่ไหนหลวงตาก็บอกว่ามันอยากกลับบ้านมันคิดถึงพี่น้องจนสุดท้ายกำนันก็ตัดสินใจเผาป่าตรงนั้นทิ้งจนหมดแล้วก็ยังมีบางคนที่ยังพบเจอวิญญาณของพี่หญิงอยู่บ้างบางคนที่ขับรถผ่านแถวป่าไผ่ที่เผาไปหมดแล้วจะเห็นว่ามีผู้หญิงนอนพิงจอมปลวกอยู่เหตุการณ์ยังคงเป็นแบบนั้นมาหลายปีจนสุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็เริ่มซาไปแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของผู้หญิงอีกเลยส่วนเรื่องคดีความตำรวจบอกว่าไม่สามารถหาคนร้ายได้เพราะไม่มีหลักฐานอะไรลองจับคนที่สงสัยในหมู่บ้านข้างๆมาสอบปากคำก็ไม่ได้ความทำให้ยังปิดคดีนี้ไม่ได้แล้วก็ถูกลืมไปพร้อมกับวิญญาณของผู้หญิงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าขนหัวลุกและน่าเวทนาสำหรับเรื่องนี้เด็กพิเศษหรือเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมส่วนใหญ่จะไม่มีเพื่อนและมักจะถูกคนอื่นหยอกล้ออยู่เสมอทำให้พวกเขาต้องเก็บตัวอยู่คนเดียวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง
ที่ได้มีเพื่อนเป็นเด็กพิเศษซึ่งเด็กคนนั้นเป็นคนดีมากและเขายังสามารถสัมผัสอะไรได้บางอย่างที่ช่วยให้เขาและเพื่อนคนอื่นๆรอดพ้นจากอุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดกับเรื่องที่มีชื่อว่าเด็กพิเศษเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณกรณ์ย้อนกลับไปในตอนที่เขายังเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่งในปี 2546 ช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนตุลามหาลัยก็จะเพิ่งสอบปลายภาคเสร็จและระหว่างรอคุณกรณ์ก็จะมีเวลาว่างอยู่3 เดือนด้วยความเบื่อที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆแม่คุณกรณ์เลยบอกว่าให้ไปอยู่บ้านป้าซึ่งบ้านป้าของคุณกรณ์จะอยู่ที่จังหวัดลพบุรีแกจะมีอาชีพขายดอกมะลิที่บ้านจะมีสวนมะลิอยู่เต็มไปหมดเช้าๆเด็กๆในหมู่บ้านจะชอบมาเก็บแล้วเอาไปชั่งกิโลมาขายให้ป้าอีกทีโดยปกติแล้วคุณกรณ์ก็จะไปเล่นบ้านป้าอยู่ทุกปีเขาจะไปช่วยเก็บดอกมะลิป้าในช่วงที่เขาว่างๆแต่ก็กลับแค่ปีละ2 ครั้งแต่ละครั้งก็จะอยู่ไม่เกิน2 อาทิตย์ทำให้เขาเริ่มสนิทกับคนในละแวกนั้นแต่รอบนี้เป็นรอบที่เขาไปนานมากที่สุดระยะเวลาที่เขาอยู่บ้านป้าก็เกือบ3 เดือนพอไปถึงบ้านป้าเขาก็เดินไปเล่นกับเพื่อนคนที่รู้จักจนมาวันหนึ่งเขาปั่นจักรยานเล่นอยู่ในหมู่บ้านเห็นอ๋องเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านกำลังก้มมองจักรยานที่โซ่ขาดอ๋องเป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งในหมู่บ้านเขาเป็นโรคดาวน์ซินโดรมมาตั้งแต่เกิดลักษณะจะอ้วนท้วมหัวก็จะล้านๆที่เขาก็จะมีขนอยู่ 2-3 เส้นใส่กางเกงตัวใหญ่ๆรัดมาถึงเอวเด็กในหมู่บ้านจะชอบเรียกอ๋องว่าไอ้และก็ชอบแกล้งเขาทำให้เขาไม่มีเพื่อนเลยในตอนนั้นเองคุณกรณ์ก็ขับจักรยานไปจอดข้างๆแล้วก็ถามอ๋องว่าเป็นอะไรอ๋องหันมาแล้วก็พูดว่าขาดโดยอ๋องก็จะชอบพูดคำสั้นๆออกมาคุณกรณ์ก็ถามว่าจะไปไหนไปด้วยกันไหมเดี๋ยวไปส่งอ๋องก็บอกว่าไม่เอาขาดคุณกรณ์เห็นแบบนั้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วขับรถจักรยานออกไปจากตรงนั้นพอกลับไปถึงบ้านป้าคุณกรณ์ก็ไปถามเรื่องอ๋องป้าเลยบอกว่าอ๋องมันไม่คุยกับใครหรอกเพราะคนแถวนี้ชอบแกล้งมันถ้าอยากคุยกับมันก็ต้องเอาของกินไปล่อด้วยความที่คุณกรณ์สงสารอ๋องเขาเลยเริ่มพยายามตีสนิทจนอ๋องเริ่มไว้ใจแต่ก็ใช้เวลาอยู่ค่อนข้างนานพอได้รู้จักอ๋องจริงๆตัวอ๋องจะเป็นคนดีมากเขาชอบช่วยเหลือคนอื่นและมีนิสัยค่อนข้างขี้เกรงใจถ้าไม่สนิทจะชวนไปไหนเขาก็จะไม่ไปด้วยและถ้ามีใครเอาเงินมาให้เขาก็จะไม่เอาต่อให้มายัดใส่มืออ๋องก็จะวางทิ้งไว้ตรงนั้นเขาจะรับเงินก็ต่อเมื่อเขาทำงานให้เท่านั้นเหมือนกับว่าต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันบ้านของอ๋องจะอยู่ใกล้ๆกับวัดเขามักจะไปช่วยหลวงพ่อกวาดลานวัดอยู่บ่อยๆพอเริ่มสนิทกันอ๋องก็เริ่มมาหาคุณกรณ์ที่บ้านป้ามากขึ้นเรื่อยๆมาช่วยเก็บดอกมะลิบ้างบางวันก็มานั่งเล่นหมากฮอตเป็นเพื่อนคุณกรณ์บ้างซึ่งคุณกรณ์เขาก็เป็นคนสอนหมากฮอตให้อ๋องจนในบางครั้งก็เล่นเก่งกว่าคุณกรณ์ด้วยซ้ำที่หน้าบ้านของป้าจะมีศาลาเล็กๆหลังหนึ่งที่อ๋องจะมานั่งรอคุณกรณ์บ่อยๆลักษณะจะเป็นศาลาไม้ทั้งหลังตรงกลางจะมีโต๊ะตารางหมากฮอตฝาโต๊ะสามารถเปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นช่องโล่งๆด้านในคุณกรณ์มักจะชอบเอาขนมใส่เข้าไปแล้วก็บอกอ๋องว่าถ้าหิวให้มาหยิบขนมข้างในนี้กินได้เลยเวลาผ่านไปทั้งสองเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งคุณกรณ์ยืนคุยกับพี่เก่งเป็นคนในหมู่บ้านที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณกรณ์เคยไปช่วยงานแกอยู่ 2-3 ครั้งระหว่างที่ทั้งสองคนคุยอยู่อ๋องก็เดินเข้ามาแล้วก็ชี้ไปที่หน้าพี่เก่ง
เขาพูดว่าเมียเมียเมียพูดซ้ำอย่างนี้อยู่หลายครั้งพี่เก่งเลยถามว่าเป็นอะไรอยากได้กูเป็นเมียเหรอเขาพูดแล้วก็หัวเราะไปตามภาษาเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์นั้นอยู่ๆก็มีสายโทรเข้าจากโรงงานของแฟนพี่เก่งตอนนั้นแฟนพี่เก่งทำงานอยู่โรงเย็บผ้าที่มาเลเซียคนในโรงงานโทรมาบอกว่าแฟนเขาเกิดอุบัติเหตุโดยเครื่องจักรไปเจาะเข้าที่มือตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพี่เก่งตกใจมากเขารีบโทรให้เพื่อนมารับเพื่อให้พาเขาไปกรุงเทพแล้วเขาจะนั่งรถต่อไปหาแฟนเขาอีกทีพี่เก่งจะมีคู่กะคนหนึ่งที่ขับรถมูลนิธิด้วยกันชื่อชาติจะรุ่นราวเขาเดียวกับคุณกรณ์ชาติเลยถามพี่เก่งตอนนั้นไปว่าถ้าพี่ไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคู่กะให้ผมพี่เก่งก็เลยบอกไปว่าถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ไอ้กรณ์ก่อนแล้วกันฝากด้วยนะกรณ์แล้วตั้งแต่วันนั้นคุณกรณ์ก็เริ่มเข้ากะเป็นเพื่อนชาติอยู่หลายครั้งจนสนิทกันแล้วสถานการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับอ๋องและคุณกรณ์เหตุการณ์แรกมีอยู่วันหนึ่งที่คุณกรณ์และชาติต้องไปเข้าเวรชาติได้ขับรถมารับคุณกรณ์ที่บ้านระหว่างทางเขาเห็นอ๋องนั่งอยู่กำลังทำอะไรสักอย่างช่วงนั้นเป็นช่วงเวลา20 ทุ่มตรงคุณกรณ์เลยจอดรถแล้วตะโกนเรียกอ๋องไปด้วยกันไหมอ๋องวิ่งมาแล้วถามว่าไปไหนคุณกรณ์ก็บอกว่าไปเที่ยวแล้วด้านหลังรถก็มีข้าวกล่องอยู่3 กล่องที่ชาติซื้อมาเก็บไว้คุณกรณ์เลยหยิบกล่องหนึ่งให้อ๋องนี่ข้าวเอาไหมอ๋องพูดว่าเอาไปแต่แป๊บเดี๋ยวมาเขาหยิบข้าวกล่องเข้าไปที่บ้านคุณกรณ์กับชาติก็นั่งรอไปสักพักไม่เห็นอ๋องออกมาสักทีชาติเลยบอกว่ามันไม่น่ามาแล้วมั้งเรารีบไปกันเถอะคุณกรณ์พยายามมองหาอ๋องแต่แล้วจู่ๆเขาก็เดินออกมาพร้อมถุงข้าวเปล่าๆคุณกรณ์ก็ถามไปว่าแล้วกล่องข้าวไปไหนละอ๋องเอาไปให้คนในบ้านเหรออ๋องก็ชี้ไปในบ้านแล้วก็บอกว่าโน่นหิวทั้ง2 คนมองไปตามมือของอ๋องในความมืดเห็นแค่กล่องข้าวเปล่าๆที่ถูกเปิดอยู่ไกลๆชาติเลยบอกคุณกรณ์ว่ารีบไปเถอะหลอนว่ะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อ๋องได้ออกมาข้างนอกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกรณ์จะพาไปไหนคิดว่าคุณกรณ์น่าจะพาไปเที่ยวรถที่ชาติขับมาจะเป็นกระบะตอนเดียวมีแครี่บอยอยู่ด้านหลังสำหรับเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเขาให้อ๋องนั่งข้างหลังเพราะข้างหน้าจะนั่งได้แค่2 คนลักษณะด้านในรถตัวกระจกฝั่งหลังคนขับจะถูกเจาะทะลุไปจนถึงกระบะเพื่อให้สามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ท้ายกระบะได้ระหว่างขับรถเพื่อจะไปยังจุดพักรถแล้วรอคนโทรมาแจ้งเหตุแต่ตอนนั้นไม่นานก็มีวอดังขึ้นแล้วแจ้งว่ามีอุบัติเหตุมีคนขับรถบรรทุกขนอ้อยชนกับรถกระบะที่บรรทุกฟืนมาเหตุเกิดกลาง4 แยกรถขนอ้อยได้ฝ่าไฟแดงทำให้รถอีกคันที่ตรงไปด้านหน้าพุ่งชนด้วยความเร็วรถทั้ง2 คันเสียหลักล้มไปคนละฝั่งมีคันหนึ่งได้ลากไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่จอดรอไฟแดงอยู่คนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ลักษณะคอขาดส่วนคนซ้อนก็บาดเจ็บสาหัสพอมาถึงที่เกิดเหตุทุกคนก็รีบช่วยกันเคลียร์สถานที่มีรถคันก่อนหน้านี้พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วส่วนคันของคุณกรณ์จะต้องเก็บศพระหว่างที่ทุกคนกำลังเคลียร์ศพอยู่นั้นปรากฏว่าหาหัวของศพไม่เจอทุกคนพากันหาอยู่เกือบชั่วโมงแต่หายังไงก็หาไม่เจอสักทีด้วยความที่ตอนนั้นยุ่งทำให้คุณกรณ์ลืมไปว่าเขาพาอ๋องขึ้นรถมาด้วยเขารีบเดินไปหาอ๋องที่ท้ายรถแล้วบอกให้อ๋องลงมาช่วยหาแต่อ๋องก็บอกว่าไม่ลงเขาได้แต่พูดว่ากลัวไม่ลงกลัวแต่คุณกรณ์ก็บอกไปว่าถ้าไม่รีบช่วยกันหาจะได้กลับบ้านดึกนะ
อยากกินขนมไหมถ้าอยากกินก็ลงมาช่วยกันอ๋องก็พูดแต่คำเดิมซ้ำๆกลัวไม่ลงกลัวระหว่างที่คุณกรณ์พยายามจะดึงอ๋องออกมาข้างนอกจู่ๆอ๋องก็พูดขึ้นมาว่าล้อคุณกรณ์ก็ถามว่าล้ออะไรเขาหันไปที่ข้างทางตรงจุดที่เห็นรถ10 ล้อคว่ำอยู่ลักษณะตัวรถจะคว่ำเป็นแนวตะแคงอยู่ที่ขอบถนนซึ่งพื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างลึกทำให้มองเห็นเพียงล้อที่โผล่ออกมาคุณกรณ์ส่องไฟฉายลงไปปรากฏว่าเจอหัวของคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ลักษณะหัวของรถถูกหนีบอยู่ตรงกลางระหว่างล้อของรถ10 ล้อตรงจุดที่เป็นล้อ2 ล้อติดกันซึ่งระยะห่างของล้อทั้งสองห่างกันเพียงแค่คืบเดียวตอนนี้หัวถูกบีบจนบี้เข้าไปในร่องคุณกรณ์รีบเรียกตะโกนให้ทุกคนมาช่วยตอนนั้นคนอื่นๆก็พยายามแงะหัวศพออกมาสภาพหัวได้แตกออกและค่อนข้างเละมากลูกตาก็ถลนออกมาด้านนอกคุณกรณ์เคยไปเก็บศพอยู่หลายรอบแต่รอบนี้ก็น่าสยดสยองจนทำให้เขาต้องนั่งสงบสติอยู่หลายนาทีในใจตอนนั้นก็คิดถึงเรื่องที่อ๋องพูดเขาคิดว่าอ๋องรู้ได้ยังไงว่าหัวอยู่ในล้อทั้งที่อ๋องก็นั่งอยู่ในรถและเขาก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกรถเลยหรือจะเป็นแค่เหตุบังเอิญเหตุการณ์ที่2มีอยู่วันหนึ่งที่คุณกรณ์นัดเตะบอลกับเพื่อนๆคนอื่นๆเขาตั้งใจจะชวนอ๋องไปด้วยเลยขับมอเตอร์ไซค์ไปหาอ๋องที่หน้าวัดเจออ๋องนั่งอยู่ข้างหน้าพอดีอ๋องไปเตะบอลด้วยกันเปล่าอ๋องก็ตอบว่าไปแล้วเขาก็ชี้ไปที่วัดพร้อมพูดว่าตารอเขาพูดประมาณว่าจะต้องไปหาหลวงตาเพื่อไปช่วยกวาดลานวัดก่อนซึ่งตอนนั้นคุณกรณ์ก็ตั้งใจว่าจะรออ๋องแต่จะพาอ๋องไปหยิบมือถือที่สนามบอลก่อนแล้วค่อยพากลับมาหาหลวงตาเขาบอกให้อ๋องขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันแต่อ๋องก็บอกว่าไม่ไปคุณกรณ์ก็พยายามอธิบายว่าจะไปเอาโทรศัพท์เฉยๆเดี๋ยวพากลับมาแต่อ๋องก็พูดคำเดิมไม่ไปจักรยานเขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่จักรยานที่อยู่ข้างๆคุณกรณ์ดูท่าทางแล้วอ๋องน่าจะอยากขับจักรยานไปแต่ตรงนั้นก็ไม่ไกลมากคุณกรณ์เลยจอดรถทิ้งไว้แล้วปั่นจักรยานไปกับอ๋องระหว่างนั้นเพื่อนของคุณกรณ์ก็ยืมรถเขาไปที่ร้านค้าแต่แล้วก็กลับเกิดอุบัติเหตุรถล้มเพราะโซ่มอเตอร์ไซค์ขาดแล้วไปเกี่ยวกับตัวล้อทำให้รถเสียหลักแล้วล้มลงขาเพื่อนเขาหักจนต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลซึ่งถ้าคุณกรณ์เป็นคนขับรถในตอนนั้นคนที่เจอกับอุบัติเหตุอาจจะเป็นคุณกรณ์แทนก็ได้เหตุการณ์ที่3มีอยู่คืนหนึ่งคุณกรณ์รู้สึกหิวข้าวกลางดึกเขาเปิดไปในตู้เย็นแต่ป้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไว้ให้กินเขาตัดสินใจขับรถออกไปเพื่อหาอะไรกินข้างนอกเพราะจำได้ว่าที่หน้าโรงเรียนในตัวเมืองมีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านหนึ่งเปิดอยู่ค่อนข้างดึกคุณกรณ์ขับรถออกมาข้างนอกก็เจอกับอ๋องที่อยู่หน้าบ้านเขาเลยชวนอ๋องไปเป็นเพื่อนไปอ๋องกินอ๋องก็ตอบไปว่าไปกินอ๋องได้ขึ้นมาซ้อนท้ายรถคุณกรณ์ก็ขับไปได้สักพักจนไปถึง4 แยกหนึ่งซึ่งเลี้ยวซ้ายไปไม่ถึงกิโลก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาจะไปกินแล้วแต่ระหว่างที่เขากำลังจอดรอไฟแดงเพื่อที่จะเลี้ยวจู่ๆอ๋องก็ดึงเสื้อคุณกรณ์แล้วก็พูดว่าไปไหนสีหน้าอ๋องตอนนี้ดูตกใจมากคุณกรณ์ก็ตอบไปว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวไงร้านอยู่ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วอ๋องก็ได้แต่ดึงเสื้อแล้วก็บอกว่าไม่ไปกลับคุณกรณ์ก็งงว่าอยู่ดีๆทำไมจะให้เขากลับทั้งที่ขับรถมาจะถึงแล้วคุณกรณ์เลยถามไปว่าไม่กินเหรอจะกินอะไรหรือว่าอยากกินข้าวต้มแต่อ๋องก็ไม่พูดอะไรพูดแต่คำเดิม
ดูท่าทางว่าอ๋องจะไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวจริงๆเขาเลยต้องขับเลี้ยวขวาไปแทนเพื่อที่จะไปร้านข้าวต้มอีกร้านพอกินเสร็จระหว่างขากลับเขาต้องมาผ่านแยกเดิมแต่ตอนนี้กลับเจอรถมูลนิธิหลายคันกำลังตรงไปฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งในนั้นเป็นรถของชาติได้เปิดกระจกมาทักคุณกรณ์ว่าอ้าวกรณ์ไปไหนแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เพิ่งมีคนโทรมาแจ้งเหตุเป็นเหตุคนยิงกันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสาเหตุมาจากทะเลาะกันจากร้านเหล้าแล้วก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้จากนั้นคู่กรณีก็ขับรถเข้ามาแล้วก็กระหน่ำยิงไม่ยั้งในตอนนั้นมีลุงคนหนึ่งที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆเขาโดนลูกหลงแล้วก็เสียชีวิตคุณกรณ์ถึงกับตกใจเพราะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะมีอยู่แค่2 โต๊ะถ้าเกิดตอนนั้นเขาตัดสินใจเลี้ยวซ้ายไปกินคนที่โดนยิงอาจจะเป็นเขาก็ได้คุณกรณ์เริ่มรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่อ๋องพูดเขาเลยหันไปถามอ๋องว่าอ๋องเห็นอะไรใช่ไหมแต่อ๋องก็ได้ตอบแค่ว่าไม่เขาใส่หัวแล้วก็พูดว่าไม่เห็นเหตุการณ์ที่4มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณกรณ์พาอ๋องนั่งรถมูลนิธิไปด้วยตามปกติชาติจะเป็นคนขับรถระหว่างที่ขับรถอยู่นั้นจู่ๆอ๋องก็ขอแวะฉี่ข้างทางแต่แปลกมากเพราะปกติอ๋องจะไม่เคยแวะฉี่เลยสักครั้งชาติก็ได้จอดให้อ๋องลงจากรถพออ๋องลงไปทำธุระเวลาผ่านไปนานหลายนาทีอ๋องก็ยังไม่ขึ้นรถมาสักทีชาติก็หันไปพูดกับคุณกรณ์ว่าไอ้มันไปนานจังวะตอนนั้นคุณกรณ์ก็ได้แต่หันไปมองเห็นว่าอ๋องยืนมองอะไรบางอย่างอยู่จุดที่อ๋องฉี่จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับหอพักสายตาของอ๋องมองไปที่ชั้น4เขามองค้างอยู่แบบนั้นสักพักคุณกรณ์ก็ตะโกนเรียกแต่เขาก็ยังนิ่งจนชาติพูดเสียงดังไอ้ขึ้นรถได้แล้วอ๋องถึงได้สติแล้วเขาก็ขึ้นมาบนรถแต่คุณกรณ์หันหลังไปดูเห็นว่าระหว่างที่อ๋องนั่งอยู่ท้ายรถสายตาเขายังมองไปด้านบนหอพักจนเขาขับรถออกมาไกลไม่นานประมาณ30 นาทีก็มีวอแจ้งเหตุเข้ามาบอกว่ามีเหตุฆาตกรรมในหอพักพบเป็นผู้หญิงเสียชีวิตมา2 วันได้แล้วชาติเลยรีบถามถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนจะขับรถไปตามเส้นทางนั้นปรากฏว่ารถมาหยุดอยู่ที่หน้าหอพักที่อ๋องยืนฉี่ตอนนี้คุณกรณ์คิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆเขาเลยถามอ๋องไปว่าอ๋องบอกมาตามตรงอ๋องเห็นอะไรอ๋องก็ตอบตะกุกตะกักบอกว่าไม่เห็นคุณกรณ์เลยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะอ๋องมีอะไรเพื่อนก็ต้องพูดบอกกันสิอ๋องเห็นอะไรอ๋องพูดมาเลยอ๋องพูดว่าเพื่อนพูดแล้วอ๋องก็บอกว่าผู้หญิงเห็นคนเรียกอ๋องผู้หญิงคุณกรณ์เลยถามเขาว่าเรียกยังไงอ๋องก็ตอบว่าเขาเรียกว่าเฮ้ยแล้วก็โบกมือตอนนั้นทุกคนถึงกับขนลุกเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วจุดที่อ๋องชี้ไปก็คือชั้นเดียวกันกับที่เห็นศพจนมาถึงเหตุการณ์สุดท้ายวันนั้นเป็นวันที่คุณกรณ์ได้ลงไปเตะกีฬาอำเภอตอนที่เขาลงแข่งปกติคุณกรณ์จะใส่สร้อยทองไว้1 อันห้อยคออยู่เขาถอดออกมาแล้วฝากไว้กับอ๋องก่อนโดยแขวนไว้ที่คอของอ๋องแล้วบอกอ๋องว่าฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวแข่งจบจะกลับมาเอาจากนั้นเขาก็ไปเตะบอลจนจบเขาพยายามมองหาอ๋องทั่วสนามบอลแต่ก็หาไม่เจอตอนนั้นคิดว่าอ๋องน่าจะกลับบ้านไปก่อนแล้วในใจไม่ได้กลัวว่าอ๋องจะเอาสร้อยทองไปเพราะเขารู้จักอ๋องดีแต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเขารีบกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนนั้นชาติเป็นคนขับรถมาส่งเขาเลยถามไปว่าคืนนี้จะเข้ากะไหมชาติก็ตอบว่าไปเดี๋ยวมารับคุณกรณ์เลยบอกชาติไปว่า
ตอนเราออกแล้วเราค่อยแวะไปหาอ๋องที่บ้านหน่อยนะเพราะหาอ๋องไม่เจอตั้งแต่เที่ยงแล้วพอถึงเวลาออกก็พากันไปที่หน้าบ้านอ๋องแต่ก็ไม่เจอใครตอนนั้นคุณกรณ์เริ่มรู้สึกเป็นห่วงมากแต่ก็คิดว่าอ๋องน่าจะไปเดินเล่นที่อื่นเดี๋ยวตอนเช้ายังไงอ๋องก็คงมารอเขาที่หน้าศาลาบ้านเหมือนทุกๆวันแล้วชาติก็ขับรถออกไปพอถึงใกล้กับจุดที่ต้องจอดระหว่างทางก็เห็นมีเงาคนอยู่ไกลๆข้างทางรถค่อยๆขับไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆปรากฏว่าเห็นเป็นอ๋องกำลังเดินอยู่เขาเดินอยู่ข้างหน้าลักษณะตัวเปียกไปด้วยน้ำคุณกรณ์บอกให้ชาติจอดรถแล้วถามว่าไปไหนมาตามหาทั้งวันเลยขึ้นรถมาก่อนอ๋องก็ได้แต่ตอบว่าหนาวแล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งที่ท้ายรถพอขับไปถึงสี่แยกใกล้กับจุดที่เขาต้องไปจอดประจำการชาติเลยถามคุณกรณ์ว่าจะจอดฝั่งไหนดีเพราะแถวนั้นมีที่จอดหลายจุดคุณกรณ์เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปข้างหน้านี้แหละขับรถเลยไฟแดงไปหน่อยตอนนั้นชาติก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆคุณกรณ์ก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดดูดอยู่ๆอ๋องก็ล้วงมือเข้ามาแล้วก็แตะไหล่คุณกรณ์แล้วพูดว่าหยุดไม่ไปคุณกรณ์ก็งงแล้วพูดกับอ๋องว่าเป็นอะไรเดี๋ยวไปจอดข้างหน้านี้เองแต่อ๋องก็ยังตีไหล่เขาอย่างนั้นไม่หยุดพร้อมกับพูดว่าหยุดไม่ไปจอดตอนนั้นชาติกับคุณอ๋องไม่ได้สนใจอะไรแต่แล้วอ๋องก็คว้าบุหรี่ที่คุณกรณ์ดูดแล้วโยนลงพื้นตรงหน้าเท้าของชาติถึงกับต้องเบรกกระทันหันด้วยความตกใจแล้วก็หันไปถามอ๋องว่าไอ้มึงเป็นอะไรเนี่ยแล้วตอนนั้นเองไม่ถึง20 วิก็มีเสียงรถชนกันเสียงดังเป็นรถ10 ล้อพุ่งชนกับรถทัวร์ทั้งสองคนตกใจมากเพราะจุดที่ชนก็คือจุดที่เขากำลังจะเข้าไปจอดชาติรีบคว้าบอขึ้นมาแจ้งทีมให้เข้ามาหาตอนนั้นไม่มีคนเสียชีวิตเพราะเป็นรถใหญ่ทั้งสองมีก็แค่คนบาดเจ็บหลายคนระหว่างที่ช่วยกันเคลียร์พื้นที่เสร็จกำลังจะกลับคุณกรณ์ก็มองหาอ๋องแต่หายังไงก็หาไม่เจอเลยได้ตะโกนถามเพื่อนกู้ภัยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามว่าเห็นอ๋องไหมแต่เหมือนเพื่อนจะไม่ได้ยินชาติเลยตะโกนไปว่าไอ้เห็นไอ้บ้างไหมแล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นก็ผงกหัวให้เลยคิดว่าอ๋องน่าจะกลับไปกับรถคันนั้นวันนั้นเขาก็กลับบ้านไปพักผ่อนพอเช้าวันรุ่งขึ้นชาติก็รีบโทรมาหาคุณกรณ์แต่เช้าเขาบอกว่าไอ้คุณกรณ์ก็งงว่าเรียกชื่ออ๋องทำไมแล้วชาติก็บอกว่าไอ้ตายแล้วมีคนเจอศพมันที่แม่น้ำตอนนี้คุณกรณ์ตกใจมากเขารีบให้ชาติมารับแล้วพาไปที่เกิดเหตุตอนนั้นมีคนมุงดูเต็มไปหมดชาติพยายามบอกว่าขอเข้าไปหน่อยครับเป็นมูลนิธิพอแหวกคนดูเข้าไปได้ปรากฏว่าเป็นศพอ๋องจริงๆคาดว่าเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานเขาได้พยายามไปสอบถามคนแถวนั้นจนได้ความจากเด็กในหมู่บ้านว่าเมื่อวานในช่วงที่เขากำลังเตะบอลกันอยู่ที่สนามบอลจะติดกับแม่น้ำซึ่งเด็กๆจะชอบไปเล่นน้ำกันแล้วตอนนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำแล้วก็มีเด็กคนอื่นๆอยู่รอบๆเต็มไปหมดทุกคนก็ต่างตกใจด้วยความที่เป็นเด็กก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วอ๋องก็เดินผ่านมาพอดีอ๋องเห็นแบบนั้นเขาก็รีบกระโดดเข้าไปช่วยทั้งที่อ๋องก็รู้ตัวเองว่าว่ายน้ำไม่เป็นเขาพยายามประคองเด็กผู้หญิงคนนั้นให้ขึ้นมาที่ฝั่งส่วนตัวเขาก็หมดแรงแล้วก็จมน้ำไปด้วยความตกใจเด็กๆแถวนั้นก็เลยพากันวิ่งออกมาแล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่คุณกรณ์รู้สึกเสียใจมากนึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่เห็นอ๋องอยู่บนรถถ้าอ๋องตายเมื่อเย็นสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนก็คงเป็นวิญญาณแน่ๆแต่ขนาดอ๋องตายไปแล้วอ๋องก็ยังจะมาช่วยพวกเขาไว้ไม่ให้ได้เจอกับอุบัติเหตุแต่ด้วยความสงสัย
เขาเดินไปถามเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่ผงกหัวให้ตอนถามว่าเห็นอ่องไหมเพื่อนคนนั้นก็ตอบว่าตอนนั้นอยู่ค่อนข้างไกลเขาได้ยินว่ากลับบ้านกันเลยไหมเลยผงกหัวให้ไม่คิดว่าถามหาอ๋องแล้วเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปวันถัดมาคุณกรณ์ได้ไปนั่งอยู่ที่ศาลาที่อ๋องมานั่งรอบ่อยๆเขาเปิดจะหยิบขนมออกมาปรากฏว่าข้างในช่องเก็บขนมมีทิชชู่อันนึงถูกห่ออยู่เขาแกะทิชชู่ออกมาก็เห็นเป็นทองที่เขาฝากอ๋องเอาไว้ซึ่งเขาก็สงสัยว่าทองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงและทองเส้นนั้นคุณกรณ์ก็ยังใส่มาจนถึงทุกวันนี้ถือเป็นเรื่องราวแปลกๆที่คุณกรณ์เองก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณกรณ์ได้เจอการพบเจอเรื่องราวหลอนๆของชายที่ต้องไปนอนบ้านเพื่อนที่มียายของเขานอนติดเตียงอยู่แต่ในทุกๆคืนยายที่ไม่น่าจะลุกไปไหนได้กลับตื่นขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่น่าสยดสยองกับเรื่องที่มีชื่อว่ายายไอ้แผนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณลบเหตุเกิดในช่วงที่เขายังเรียนอยู่มัธยมที่ต่างจังหวัดบ้านของคุณลบจะติดอยู่กับภูเขาผู้คนแถวนั้นจะนิยมทำไร่ทำสวนกันเป็นหลักเขามีเพื่อนที่สนิท2 คนชื่อแผนกับโพ2 คนนี้จะเป็นพี่น้องกันโดยที่อายุของเขาจะไล่เลี่ยกันมากโพจะมีอายุมากกว่าพ่อแม่ของทั้ง2 คนนี้มักจะไปนอนเฝ้าไร่ที่ริมเขาเพราะสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะกลัวว่าพวกสัตว์จะมาทำลายพืชพันธุ์ที่แกปลูกส่วนแผนกับโพก็จะต้องอาศัยอยู่ที่บ้านกับยายทั้ง2 คนนี้จะเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันโดยมีคุณลบไปด้วยพวกเขามักจะชอบพากันไปดักหนูไปหย่อนเบ็ดตามทุ่งนาเป็นกิจกรรมที่เด็กบ้านนอกในช่วงนั้นชอบทำกันจนมาวันหนึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปหย่อนเบ็ดตามปกติในระหว่างนั้นแผนก็เกิดไปเหยียบเข้ากับเปลือกหอยทำให้เปลือกหอยบาดเข้าไปที่เท้าของเขาค่อนข้างลึกทุกคนพากันประคองแผนกลับบ้านของแผนจะมีลักษณะเป็นบ้านไม้1 ชั้นที่ใต้ถุนจะยกสูงขึ้นประมาณ1 เมตรทั้ง3 คนนั่งอยู่ที่ชานบ้านโดยมองเข้าไปด้านในบ้านก็จะมียายของเขานอนอยู่ข้างในยายของเขาแก่มากร่างกายค่อนข้างผอมแห้งผมงอกไปทั้งหัวลักษณะเหมือนกับคนนอนติดเตียงคล้ายคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตระหว่างนั้นเลือดของแผนก็ยังคงไหลอยู่ไม่หยุดโพเลยบอกให้คุณลบช่วยเฝ้าแผนไปก่อนเดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อยามาให้ด้วยความที่แผนเสียเลือดมากทำให้เขาหมดสติและหลับไปคุณลบได้คอยซับเลือดที่ไหลอยู่ให้แผนพยายามหาผ้ามาพันแผลเพื่อห้ามเลือดในตอนนั้นเองยายของแผนที่นอนอยู่ด้านในจากที่แกนอนอยู่บนพื้นเฉยๆดูไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงจู่ๆยายก็ลุกขึ้นแล้วก็นั่งยองๆแล้วหันไปมองหน้าคุณลบยายได้ถามคุณลบว่าเป็นอะไรไปทำอะไรกันมาคุณลบเลยตอบยายว่าแผนไปเหยียบหอยแล้วโดนเปลือกหอยบาดที่ขามาครับตอนนี้ผมกำลังห้ามเลือดให้อยู่ส่วนโพก็ออกไปซื้อยายายจ้องหน้าคุณลบสักพักก่อนที่แกจะพูดว่าไอ้หนุ่มเองมานี่สิขยับเข้ามาใกล้ๆข้าตอนนั้นคุณลบก็ทำหน้างงๆเขาคิดว่าคุณยายน่าจะมีอะไรเลยเดินเข้าไปหาพอเขาไปนั่งข้างหน้ายายก็โบกมือแล้วทำท่าตีพื้นข้างๆพร้อมกับพูดว่ามาตรงนี้มานั่งข้างๆยายเขาขยับไปนั่งอยู่ใกล้ยายมากขึ้นตอนนั้นยายได้มองหน้าเขานิ่งๆ ก่อนที่ยายจะยื่นมือมาแตะตัวเขาแล้วยายก็กระชากมือออกทันที
จากนั้นยายก็ผลักคุณลบออกไปพร้อมกับพูดไล่เขาออกไปมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้อย่ามาอยู่ตรงนี้ร้อนมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคุณลบก็งงว่าเขาทำผิดอะไรทำไมอยู่ดีๆยายถึงไล่เขาเลยบอกกับยายไปว่าเดี๋ยวขออยู่เฝ้าแผนก่อนนะยายโพกำลังไปซื้อยามาให้แต่ยายก็ยังไล่เขาเหมือนเดิมมึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปตอนนี้เลยลบไม่รู้จะทำยังไงเลยเดินออกมารอโพที่หน้าบ้านเขาคิดว่ายายคงโกรธที่พาหลานของเขาไปทำอะไรจนได้แผลมาระหว่างที่ยืนรอโพยายก็ยังคงตะโกนไล่อยู่อย่างนั้นแต่เขาก็ไม่กล้ากลับก่อนเพราะอาการของแผนค่อนข้างหนักจนเวลาผ่านไปได้สักพักโพกลับมาถึงบ้านในตอนนั้นเองคุณลบก็เห็นว่ายายค่อยๆล้มตัวกลับไปนอนที่เดิมทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณลบเลยบอกกับโพว่าเดี๋ยวจะขอกลับบ้านก่อนโพก็เลยถามไปว่าจะรีบกลับไปไหนไม่อยู่ช่วยพันแผลให้ไอ้แผนก่อนเหรอเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เพิ่งโดนยายไล่กลับบ้านแกน่าจะไม่พอใจตอนนี้โพก็ทำหน้างงๆพร้อมกับบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงยายของเขาเป็นอัมพาตติดเตียงแล้วก็พูดไม่ได้มา2 ปีแล้วแต่คุณลบก็ยังบอกว่าแกตะโกนไล่จริงๆเมื่อกี้แกยังลุกมานั่งยองๆแล้วก็ผลักเขาออกจากบ้านอยู่เลยโพเลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะเขายังคงต้องป้อนข้าวต้องเช็ดตัวให้ยายอยู่ในทุกๆวันทั้งสองได้ยืนเถียงกันเรื่องยายอยู่สักพักโพก็ยอมให้คุณลบกลับบ้านซึ่งหลังจากนั้นโพกับแผนทั้ง2 คนนี้จะไม่ได้มาโรงเรียนเลยเพราะโพต้องคอยเฝ้าแผนที่นอนป่วยอยู่ตอนนี้อาการของแผนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆผ่านไป2 วันโพก็มาหาคุณลบที่บ้านแล้วก็มาขอให้เขาไปนอนเป็นเพื่อนหน่อยจะได้มีคนมาช่วยดูแผนแต่เขาก็ตอบว่าไม่กล้าไปกลัวว่าจะโดนยายไล่กลับมาอีกก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนมาโพก็ได้แต่บอกว่าจะไปด่าได้ยังไงก็ยายเขาพูดไม่ได้เขายังคงไม่เชื่อสิ่งที่คุณลบพูดจนสุดท้ายคุณลบก็ตกลงไปนอนเป็นเพื่อนโพในคืนนั้นคุณลบก็เห็นว่าโพเช็ดตัวให้ยายแล้วก็ป้อนข้าวให้ยายลักษณะยายตอนนี้ดูทำท่าทางไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงต่างจากตอนที่เขาเจอก่อนหน้านี้มากเขาได้แต่คิดในใจว่าทำไมยายคนนี้ทำตัวแปลกๆพอถึงเวลาเข้านอนด้านในบ้านจะมีลักษณะเป็นพื้นไม้2 ระดับโพจะกางมุ้งให้ยายนอนอยู่ตรงพื้นด้านล่างส่วนพวกเขา3 คนจะนอนกางมุ้งอยู่ข้างบนแผนจะนอนอยู่ริมขวาสุดส่วนโพจะนอนตรงกลางแล้วคุณลบก็จะนอนอยู่ริมท้ายสุดเวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืนตอนนี้ทุกคนนอนหลับกันหมดแล้วแต่อยู่ๆคุณลบก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเขาได้ยินเสียงเหมือนอะไรขยับอยู่ข้างๆด้วยความที่บ้านเป็นพื้นไม้ทำให้เสียงที่เขาได้ยินค่อนข้างชัดเขามองไปตามเสียงปรากฏว่าเจอเป็นยายค่อยๆคลานออกจากมุ้งด้วยความสงสัยเขารีบลุกขึ้นมานั่งเพื่อดูว่ายายจะตื่นไปทำอะไรตอนนั้นยายค่อยๆคลานไปที่หน้าบ้านแล้วแกก็นั่งยองๆอยู่ที่ชานบ้านซึ่งด้านหน้ายายจะเป็นบันไดที่มีไว้สำหรับเดินขึ้นบ้านความสูงของบันไดจะประมาณ8 ขั้นในตอนนั้นเองอยู่ๆยายก็กระโดดลงจากชานบ้านทันทีตอนนั้นคุณลบตกใจมากเพราะด้วยความสูงขนาดนั้นกลัวว่ายายจะเป็นอะไรไปเขารีบสะกิดโพที่นอนอยู่ข้างๆเพื่อให้ลุกขึ้นไปดูยายคิดว่าคนแก่น่าจะนอนละเมอแล้วก็เผลอตกลงไปแต่แปลกมากเขาทั้งเขย่าตัวทั้งเรียกชื่อแต่ทำยังไงก็ปลุกโพไม่ตื่นเขาเลยตัดสินใจคลานออกจากมุ้งไปด้านนอกแล้วตรงไปที่ชานบ้านเพื่อไปดูว่ายายเป็นอะไรไหม
แต่พอไปถึงเขาพยายามมองดูรอบๆแต่ก็ไม่เจอยายตอนนี้คนลบนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างด้วยความสูงขนาดนี้ถ้ายายกระโดดลงมาก็ควรจะต้องได้ยินเสียงยายตกลงมาที่พื้นข้างล่างสิแต่เมื่อกี้เขากลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพอเขาหันกลับมามองที่มุ้งปรากฏว่ายายยังคงนอนอยู่ในมุ้งตามปกติลักษณะของยายจะนอนตะแคงหดตัวแล้วก็ห่มผ้าผืนหนึ่งไว้เขายังคงมองเห็นหน้ายายได้ชัดเพราะในมุ้งค่อนข้างโปร่งมากเขาจ้องมองมาที่ยายด้วยความสงสัยเมื่อกี้เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ฝันแน่ๆแล้วทำไมยายถึงยังนอนอยู่ในมุ้งระหว่างที่เขาคิดวนไปวนมาในหัวอยู่ๆยายก็ขยับตัวแกค่อยๆดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดหน้าจากนั้นก็เปิดผ้าห่มออกแล้วจ้องมาที่คุณลบพร้อมกับฉีกยิ้มให้ตอนนี้คุณลบตกใจมากเขาทำอะไรไม่ถูกก่อนที่ยายจะเอาผ้าห่มมาปิดที่หน้าเหมือนเดิมแล้วแกก็เปิดผ้าห่มมาอีกรอบพร้อมกับยิ้มให้เขาแล้วก็ปิดผ้าห่มไปคืนราวกับว่ายายกำลังแอบเขาอยู่รอยยิ้มยายตอนนั้นดูน่ากลัวมากคุณลบรีบวิ่งเข้าไปในมุ้งแล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงพยายามข่มตาให้นอนหลับจนคืนนั้นก็ผ่านไปพอวันถัดมาเขารีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้โพและแผนฟังว่าเมื่อคืนไปเจออะไรมาแต่เล่ายังไงสองคนนั้นก็ไม่เชื่อพวกเขายังยืนยันว่ายายเขาเป็นอัมพาตจะลุกมาทำอะไรแบบนั้นไม่ได้แน่ๆเขาพูดไปก็หัวเราะไปเพราะคิดว่าคุณลบน่าจะกุเรื่องขึ้นมาแล้วหาข้ออ้างไม่อยากจะนอนเป็นเพื่อนพวกเขาจนมาถึงคืนที่2พวกเขาก็ได้เข้านอนตามปกติเวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืนเสียงนกแสกด้านนอกเริ่มร้องเสียงดังคุณลบได้สะดุ้งตื่นอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังขยับตัวอีกแล้วเขามองไปข้างๆตอนนี้โพและแผนก็ยังคงหลับสนิทก่อนจะมองไปที่มุ้งของยายปรากฏว่าเห็นยายค่อยๆคลานออกมาจากมุ้งอีกแล้วเขากลัวมากรีบเอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้แต่เขาก็เปิดผ้าห่มที่หน้าของเขาออกมานิดๆเพื่อจะดูว่ายายคลานออกมาทำไมแต่รอบนี้ยายไม่ได้คลานไปที่หน้าบ้านแต่กลับคลานเข้ามาใกล้กับมุ้งที่พวกเขานอนอยู่แล้วอ้อมไปฝั่งที่แผนนอนจากนั้นยายก็ค่อยๆเปิดมุ้งขึ้นมาแกเอาหัวมุดเข้ามาในมุ้งแล้วก้มลงไปที่เท้าของแผนยายค่อยๆแลบลิ้นเลียที่แผลของแผนช้าๆคุณลบตกใจมากไม่รู้ว่าสิ่งที่ยายทำคืออะไรเขาพยายามสะกิดโพแต่โพก็ไม่ตื่นในใจตอนนั้นก็ไม่กล้าขยับตัวมากเพราะกลัวยายจะรู้ว่าเขายังไม่นอนเขาหยิกแขนโพอย่างแรงแต่โพก็ยังนิ่งสนิทจนผ่านไปได้สักพักยายค่อยๆคลานออกจากมุ้งแล้วแกก็พูดว่าอร่อยดีเนาะจากนั้นก็คลานเข้าไปที่มุ้งของแกเหมือนเดิมพอเช้ามาโพก็บ่นว่าทำไมเขาถึงปวดแขนมากคุณลบเลยบอกไปว่าเมื่อคืนเขาเป็นคนหยิกเองหยิกแรงมากทำไมถึงไม่ตื่นไม่รู้เหรอว่าเมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโพก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อคืนเขาหลับสนิทแล้วก็ถามไปว่ามาหยิกแขนเขาทำไมคุณลบเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังตอนนี้นอกจากโพและแผนจะไม่เชื่อเขายังคิดว่าคุณลบไปใส่ร้ายยายเขาเพราะว่าไม่ชอบยายคุณลบก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อตอนนี้ลักษณะแผลของแผนนอกจากจะไม่ดีขึ้นแล้วยังมีอาการบวมช้ำๆเป็นจุดๆและมีหนองไหลออกมาด้วยความปวดของแผลทำให้แผนร้องตลอดเวลาเกือบทั้งวันคุณลบเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกกับโพไปว่าให้เข้าไปตามพ่อกับแม่ที่อยู่ในไร่มาช่วยดูไหมแต่โพก็บอกว่าเขาไปไม่ได้ถ้าเขาไปแล้วใครจะเช็ดตัวให้ยายใครจะป้อนข้าวยาย
แต่สภาพแผนตอนนี้ก็ดูท่าทางจะไม่ไหวแล้วให้ยาเขากินก็ไม่ได้ช่วยให้อาการดีขึ้นในวันนั้นทั้งคุณลบแผนและโพก็ไม่มีใครไปเรียนกันคุณลบพยายามบอกให้โพไปตามพ่อกับแม่แต่โพก็ยังยืนยันว่าเขาเป็นห่วงยายจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเย็นของวันนั้นแผนยังคงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดคุณลบเห็นแล้วว่าแผนคงเจ็บปวดมากจริงๆถ้าไม่ตามพ่อกับแม่มากลัวว่าอาการจะหนักไปกว่านี้คุณลบเลยบอกกับโพไปว่าให้เขาขึ้นไปตามพ่อแม่มาเลยส่วนยายเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเช็ดตัวแล้วก็ป้อนข้าวให้เองโพมองหน้าคุณลบสักพักด้วยความที่เป็นห่วงน้องเลยถามคุณลบย้ำว่าจะป้อนข้าวให้ยายจริงๆใช่ไหมพอคุณลบตอบตกลงเขาก็รีบขึ้นไปบนเขาเพื่อไปตามพ่อกับแม่ให้กลับมาที่บ้านพอโพออกไปได้สักพักตอนนี้แผนก็ได้หลับไปแล้วน่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ของยาด้วยความที่คุณลบก็กลัวยายเพราะไม่รู้ว่ายายจะลุกขึ้นมาทำอะไรอีกเขาเลยตัดสินใจกลับบ้านทิ้งให้แผนและยายอยู่กัน2 คนคุณลบตั้งใจจะไปตามพ่อของเขาให้มาอยู่เป็นเพื่อนระหว่างรอโพกลับมาแต่พอเขาเดินไปถึงบ้านกลับไม่มีใครอยู่บ้านของเขาเลยในใจก็กลัวยายแต่อีกใจก็เป็นห่วงเพื่อนสุดท้ายคุณลบก็ตัดสินใจเดินกลับบ้านเพื่อไปดูแผนเวลาผ่านไปเกือบ3 ทุ่มตอนนี้คุณลบนอนคลุมโปงอยู่ในมุ้งเพื่อรอให้โพกลับมาคิดว่าถ้าโพกลับมาถึงยังไงก็น่าจะได้ยินเสียงจากด้านนอกแล้วเขาก็ค่อยลุกออกไปตอนนั้นในมุ้งจะมีแผนที่หลับไปก่อนหน้านี้นอนอยู่เวลาผ่านไปเรื่อยๆตอนนี้โพก็ยังไม่กลับมาสักทีคุณลบเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนหายใจไม่ออกลักษณะคล้ายเสียงคนที่มีอะไรติดอยู่ในลำคอเขาค่อยๆเปิดผ้าห่มออกมาดูปรากฏว่าเห็นเป็นยายนั่งยองๆอยู่บนหน้าอกของแผนเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงของแผนที่หายใจไม่ออกเพราะถูกยายยืนทับอยู่ในตอนนั้นยายจ้องมองไปที่หน้าของแผนก่อนจะค่อยๆใช้มือข้างหนึ่งช้อนไปที่คอของแผนเพื่อให้แผนเงยหน้าขึ้นจนทำให้เขาอยู่ในลักษณะท่าทางที่นอนอ้าปากอยู่คุณลบตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกยายค่อยๆเอาหน้าไปใกล้ปากของแผนก่อนที่แกจะแลบลิ้นออกมาเขาเห็นเต็ม2 ตาว่าลิ้นยายตอนนั้นยาวมากลิ้นของยายค่อยๆเข้าไปในปากของแผนมีอาการกระอักเหมือนคนหายใจไม่ออกคุณลบทำอะไรไม่ถูกในใจตอนนั้นเขากลัวมากจะลุกออกมาก็ไม่กล้าเขาได้แต่นอนมองสิ่งที่ยายกำลังทำอยู่แผนได้กระอักอยู่สักพักใหญ่จนตัวของเขาก็เริ่มเกร็งแล้วสุดท้ายแผนก็นิ่งไปเวลาผ่านไปไม่นานก็ได้ยินเสียงพ่อแม่ของโพเข้ามาตอนนั้นยายที่ยืนทับแผนอยู่ก็กระโดดออกจากตัวของแผนแล้วกลับไปนอนที่เดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณลบรีบวิ่งไปหาพ่อกับแม่แล้วก็พยายามเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังทุกคนต่างก็งงว่าคุณลบพูดเรื่องอะไรจากนั้นทุกคนก็เดินเข้าไปหาแผนที่นอนหลับอยู่พ่อของแผนพยายามเขย่าตัวแผนเพื่อให้แผนตื่นแต่เขย่ายังไงเขาก็ไม่ลุกขึ้นพอพ่อจับไปดูที่ชีพจรปรากฏว่าแผนตายแล้วตอนนั้นทุกคนตกใจมากรีบเข้ามาถามคุณลบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเห็นยายมาเหยียบที่หน้าอกแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อคุณลบเลยเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไปโพได้เล่าให้เขาฟังทีหลังว่าหมอได้ชันสูตรศพของแผนแล้วก็บอกว่าที่แผนตายก็เพราะว่าขาดอากาศหายใจแต่ก็ยังพากันสงสัยแผลบาดที่เท้าไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับขาดอากาศหายใจได้จากนั้นทุกคนก็เอาศพของแผนไปทำพิธีตามศาสนาจนงานศพของแผนผ่านไป
พ่อกับแม่ของแผนก็ได้มาหาคุณลบแล้วถามว่าให้เขาเล่าเรื่องอีกครั้งว่าในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเขาก็พยายามเล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังแล้วหลังจากนั้นพ่อของโพก็ได้เฝ้ามองยายอยู่ในทุกๆคืนปรากฏว่าก็เห็นเป็นยายลุกขึ้นมาจริงๆพอพ่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติแล้วเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงพ่อที่เขานับถือหลวงพ่อก็บอกไปว่าจริงๆยายของเขาได้ตายไปนานมากแล้วที่เห็นอยู่นี้คือวิญญาณอื่นมาเข้าสิงอยู่พอพ่อรู้อย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยได้ไปหาหมอที่มีวิชาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้เข้ามาช่วยดูพอหมอมาถึงที่บ้านเขาก็ได้หยิบว่านชนิดหนึ่งขึ้นมาแล้วแตะไปที่ร่างของยายทุกคนเห็นอาการของยายต่างตกใจมากจากปกติที่ยายไม่ขยับตัวยายไม่พูดตอนนี้แกได้ร้องออกมาเสียงดังพร้อมกับดิ้นราวกับรู้สึกเจ็บปวดมากหมอเลยบอกว่าต้องทำพิธีตัดกรรมถึงจะปลดปล่อยวิญญาณออกมาได้เพราะจะมาให้สิงร่างยายแล้วกินร่างหลานตัวเองไม่ได้ตอนนี้ก็ถูกกินไป1 คนแล้วถ้าปล่อยไว้ก็คงต้องมีคนตายเพิ่มแน่ๆจากนั้นหมอก็เริ่มทำพิธีตัดกรรมซึ่งในพิธีคุณลบจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เป็นเรื่องที่โพได้เล่าให้ฟังทีหลังพอทำพิธีตัดกรรมเสร็จยายของเขาก็เสียณตอนนั้นเลยซึ่งพอยายของเขาเสียได้ไม่ถึงชั่วโมงก็มีกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วทั้งห้องราวกับว่ายายได้ตายมานานมากแล้วคุณลบได้นึกถึงตอนที่ยายแตะตัวเขาที่ยายบ่นว่าร้อนน่าจะเป็นเพราะตัวของเขามีตะกรุดอันนึงคาดอยู่และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆที่คุณลบได้เจอมากับตัวและเหตุการณ์นี้เองก็ทำให้เขาเสียเพื่อนสนิทไป1 คนทำให้เขาจดจำเหตุการณ์นี้ได้ดีมาตลอดการเล่นซ่อนแอบในสมัยก่อนจะเป็นที่นิยมมากในหมู่เด็กต่างจังหวัดและมักนิยมเล่นกันตอนกลางคืนหรือตอนช่วงเย็นๆส่วนใหญ่คนที่ได้แอบก็พยายามจะหาที่แอบให้มิดชิดที่สุดเพื่อไม่ให้คนอื่นหาเจอเหมือนกับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ที่เด็กคนหนึ่งได้ไปแอบอยู่ที่ปล่องเมนเผาศพที่มิดชิดและไม่มีใครหาเจอแน่ๆแต่แล้วการเล่นซ่อนแอบครั้งนี้กลับทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าไม่น่าหยิบมาเลยเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณหมีในตอนที่เขายังเด็กย้อนกลับไปประมาณปี2553คุณหมีเรียนอยู่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งโดยโรงเรียนนี้อยู่ติดกับวัดในหมู่บ้านในทุกๆเย็นของวันคุณหมีและเพื่อนๆจะนัดกันเตะบอลที่สนามบอลหน้าโรงเรียนช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีพระอาทิตย์จะตกเร็วกว่าปกติคุณหมีมีนัดเตะบอลกับเพื่อนกลุ่มเดิมของเขาทุกคนเล่นบอลไปได้สักพักจนเวลาผ่านไปเกือบ6 โมงเย็นทุกคนเห็นว่าเริ่มมืดแล้วแต่ก็ยังไม่อยากกลับบ้านกันเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะมาเล่นซ่อนแอบกันต่อจากนั้นทุกคนก็มายืนรวมกันที่กลางสนามหญ้าแล้วก็เริ่มโอน้อยออกเพื่อจะเลือกคนที่จะเป็นคนหาเมื่อได้แล้วก็เริ่มนับเลขเพื่อนคนอื่นก็รีบไปซ่อนแอบกันในตอนนั้นคุณหมีกำลังวิ่งหาจุดที่จะแอบแต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งตามหลังเขามาด้วยความเป็นเด็กก็ไม่อยากให้เพื่อนตามมาเลยบอกเพื่อนไปว่าไม่ต้องตามมานะเพราะเขาจะไปแอบคนเดียวคุณหมีรีบวิ่งออกจากวงทันทีและเขาก็นึกที่ซ่อนจุดหนึ่งได้ในตอนนั้นเขาวิ่งไปที่รั้วกำแพงวัดแล้วปีนข้ามกำแพงวัดไปซึ่งตรงกำแพงวัดที่ติดกับสนามบอลฝั่งตรงข้ามจะเป็นปล่องเมนเผาศพพอดีคุณหมีตัดสินใจเข้าไปซ่อนในปล่องเมนตรงจุดที่เขาเผาศพด้วยความเป็นเด็กที่กำลังซนเขาไม่ได้คิดอะไรมากเพราะพื้นที่แถวนี้เขาก็มาวิ่งเล่นบ่อยพอเข้าไปด้านในตอนนั้นเขารู้สึกว่าในปล่องยังอุ่นๆอยู่เหมือนเพิ่งเผาศพไปไม่กี่วันนี้เอง
เขากำลังจะปิดปล่องเมนเพื่อซ่อนตัวในตอนนั้นเองก็มีเต๋อเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเขาวิ่งเข้ามาด้านในแล้วเต๋อก็บอกคุณหมีว่าขอแอบด้วยคนจากนั้นเต๋อก็เดินเข้าไปด้านในสุดของปล่องเมนด้วยความที่หมีกลัวเพื่อนจะหาเจอเขารีบปิดประตูเมนทันทีบรรยากาศในนั้นค่อนข้างมืดมีเพียงแสงพระอาทิตย์ส้มๆส่องเข้ามาให้เห็นด้านในนิดหน่อยคุณหมีนั่งหันหน้าเข้าประตูส่วนเต๋อจะนั่งอยู่ด้านหลังเขาแต่เขากลับรู้สึกว่าด้านหลังเขาไม่ได้มีแค่เต๋อคนเดียวเหมือนมีใครอีกคนนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยบรรยากาศตอนนั้นเริ่มอึดอัดคุณหมีหันไปหาเต๋อเห็นว่ามือของเขากำลังคลำไปที่พื้นด้านล่างเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่โดยลักษณะเมนในสมัยนั้นจะเป็นพื้นที่เผาศพแล้วเศษกระดูกหรือผงต่างๆก็จะหล่นมาที่พื้นด้านล่างเลยไม่ได้มีกระบะรองเหมือนสมัยนี้เต๋อคลำเจออะไรสักอย่างตอนนั้นคุณหมีก็หันเข้าไปดูปรากฏว่าสิ่งที่เต๋อหยิบมาคือก้อนกลมๆสีเทาๆซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเต๋อรีบหยิบสิ่งนั้นเข้ากระเป๋าเสื้อพวกเขาแอบไปได้สักพักหนึ่งแต่ก็มานั่งคิดว่าทำไมไม่เห็นมีเพื่อนมาหาตรงจุดนี้เลยบรรยากาศด้านในปล่องเมนก็เริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่ามีคนอยู่ข้างในเต็มไปหมดเขาทั้งสองคนรู้สึกหายใจไม่ค่อยถนัดแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในปล่องเมนเป็นเสียงคนพูดว่าด้วยความเป็นเด็กคุณหมีและเต๋อตกใจมากรีบเปิดประตูวิ่งออกจากปล่องเมนไปทันทีทั้งสองคนวิ่งไปตรงที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนตอนนี้บรรยากาศข้างนอกมืดสนิทเขาพยายามมองหาเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้นคิดว่าน่าจะเลิกเล่นแล้วกลับบ้านกันหมดคุณหมีเลยหันไปถามเต๋อว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนเต๋อเลยตอบกลับไปว่าเดี๋ยววันนี้ไปนอนที่บ้านด้วยปกติแล้วคุณหมีกับเต๋อจะค่อนข้างสนิทกันมากเต๋อจะชอบมานอนเล่นที่บ้านคุณหมีบ่อยๆซึ่งตาคุณหมีแกจะเป็นคนค่อนข้างรักเด็กถึงขั้นสร้างบ้านต้นไม้ให้เด็กๆเข้าไปนอนเล่นกันพอกลับถึงบ้านก็เกือบ2 ทุ่มแม่ของคุณหมีเห็นสภาพทั้งสองคนที่เต็มไปด้วยฝุ่นเลยถามไปว่าไปเล่นอะไรกันมาทำไมฝุ่นเลอะเต็มตัวไปหมดคุณหมีก็พูดไปว่าไปเดินเล่นแถวๆนี้มาครับเพราะตอนนั้นไม่กล้าบอกแม่ไปว่าไปเล่นซ่อนแอบในเมนกลัวว่าจะโดนแม่ดุเอาทั้งสองคนเริ่มทำธุระเสร็จก็เข้าไปนอนกันที่บ้านต้นไม้ในคืนนั้นคุณหมีก็นอนตามปกติแต่เขามองไปเห็นเต๋อตอนนี้เต๋อนั่งยองๆจ้องมองหน้าคุณหมีอยู่ตลอดเวลาคุณหมีไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าเต๋อน่าจะแกล้งเขาจนถึงตอนเช้าคุณหมีตื่นขึ้นมาก็ยังเจอเต๋อนั่งยองๆจ้องหน้าเขาอยู่วันนั้นตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีแม่ของเต๋อก็ขับรถมารับกลับบ้านไปเวลาผ่านไปจนถึงวันจันทร์คุณหมีก็เดินไปโรงเรียนตามปกติเขาเดินไปเจอเต๋ออยู่ริมรั้วโรงเรียนกำลังจะเดินเข้าไปหาแต่ในตอนนั้นที่โรงเรียนจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้เต็มไปหมดรอบๆรั้วจะมีแตงกวาพริกและผักอื่นๆขึ้นอยู่คุณหมีเห็นเต๋อกำลังเดินไปรอบๆรั้วเจอแตงกวาเขาก็หยิบเข้าปากเจอพริกเขาก็หยิบเข้าปากคุณหมีได้แต่ยืนมองเต๋อทำลักษณะท่าทางแปลกๆแต่ก็คิดว่าเต๋อคงแค่กินโชว์เพื่อนคนอื่นๆพอถึงห้องเรียนลักษณะเต๋อวันนี้ดูแปลกไปจากวันอื่นๆไม่เหมือนกับที่คุณหมีรู้จักลักษณะเขาตอนนี้ดูเมื่อๆนั่งมองหน้าเพื่อนคนนั้นคนนี้ทำสีหน้าราวกับว่าไม่รู้จักใครสักคนในห้องตอนนั้นคุณหมีก็เข้าไปเล่นด้วยแต่เขาก็ยังนิ่งๆในใจคิดว่าเต๋อน่าจะมีปัญหากับที่บ้านเพราะที่บ้านเต๋อมักจะมีปากเสียงกับพ่อและแม่บ่อยครั้งทำให้เต๋อได้มานอนบ้านคุณหมีบ่อยๆเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นของวันทุกคนก็คุยกันว่าจะมาเตะบอลกันเหมือนเดิมคุณหมีเลยชวนเต๋อไปเตะด้วยแต่เต๋อก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่เอาวันนี้เหนื่อยและเขาก็เดินกลับบ้านไปเลยคุณหมีก็ไปเตะบอลกับเพื่อนคนอื่นๆไม่ได้สนใจอะไรจนเช้าวันรุ่งขึ้น
ที่หน้าโรงเรียนจะมีร้านค้าร้านหนึ่งที่ติดอยู่กับโรงเรียนคุณหมีเดินผ่านร้านค้าตามปกติแต่แล้ววันนี้แม่ค้าก็ตะโกนเรียกคุณหมีแล้วถามหมีว่าเมื่อคืนเต๋อได้ไปนอนที่บ้านด้วยไหมคุณหมีก็ตอบไปว่าไม่นะครับมีอะไรหรือเปล่าครับแม่ค้าบอกว่าเมื่อคืนเต๋อมันเป็นอะไรไม่รู้มันมาที่โรงเรียนตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็เดินทำท่ารำอยู่ทั่วโรงเรียนเลยตอนนี้คุณหมีเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วเลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับครูประจำชั้นให้ช่วยไปดูเต๋อให้หน่อยแต่ตอนนี้ลักษณะของเต๋อยิ่งดูแปลกมากขึ้นไปอีกเขาดูก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมในตอนที่ครูประจำชั้นเข้าไปคุยด้วยอยู่ๆเขาก็พูดด่าคำหยาบใส่ครูประจำชั้นทั้งห้องต่างตกใจกับสิ่งที่เต๋อทำเป็นแบบนี้อยู่หลายวันในบางคืนก็มีคนเห็นเต๋อรำอยู่ในหมู่บ้านบ้างคนในหมู่บ้านเห็นก็เอาไปพูดต่อๆกันบางคนก็เห็นว่าเต๋อมีคนแก่เดินจูงมือบ้างแต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติของเต๋อนั่นแหละด้วยความที่หมีก็รู้จักเต๋อมานานเขารู้ดีว่าเต๋อไม่น่ามีญาติที่เป็นคนแก่เลยสักคนจนเวลาผ่านไปมีอยู่วันหนึ่งเต๋อไม่ยอมมาโรงเรียนไม่รู้ว่าหายไปไหนพอตกเย็นของวันนั้นคุณหมีเดินกลับบ้านตาเลยเข้ามาถามว่าเต๋อเป็นยังไงบ้างเขาได้มีนิสัยก้าวร้าวที่โรงเรียนหรือเปล่าคุณหมีก็ตอบตาไปตรงๆว่าก็มีบ้างนะครับตาหลังๆมานี้เขาก้าวร้าวผิดปกติเป็นแบบนี้มาเกือบอาทิตย์แล้วตาก็ถามต่อว่าเห็นเต๋อบ้างไหมเมื่อวานแม่ของเขามาตามหาที่บ้านตาบอกว่าเต๋อไม่ได้นอนบ้านมา1 คืนแล้วไปเดินหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วที่แปลกไปกว่านั้นแมวที่บ้านเต๋อถูกฆ่าตายทั้งหมดแม่ของเขาบอกว่าเต๋อได้จับแมวทุกตัวมาแขวนคอกับราวตากผ้าที่บ้านในตอนนั้นคุณหมีตกใจมากเขาเริ่มรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้วพอผ่านมาอีกวันที่โรงเรียนคุณหมียืนคุยกับเพื่อนที่สนามบอลคุยเรื่องเต๋อว่าช่วงนี้มันแปลกๆนะเหมือนคนไม่เต็มบาทแต่ก็ด้วยความเป็นเด็กไม่ได้จริงจังอะไรมากทุกคนจะพูดไปในทางตลกแล้วก็หัวเราะกันในตอนนั้นเองเต๋อก็เดินเข้ามาในกลุ่มที่ทุกคนยืนอยู่เนื้อตัวของเต๋อเลอะไปด้วยฝุ่นเต็มไปหมดหมีก็ทักเต๋อไปว่าไอ้เต๋อมึงไปไหนมาแม่มึงตามหาบอกให้กลับบ้านตอนนั้นเต๋อก็ตอบมาว่านั่นไม่ใช่บ้านกูอยู่ที่นี่เต๋อพูดพร้อมกับชี้ไปที่เมนเผาศพทุกคนมองหน้ากันงงๆแต่แล้วจู่ๆเต๋อก็เดินแล้วก็ปีนกำแพงเข้าไปที่ปล่องเมนนั้นจากนั้นเขาก็เปิดประตูเมนแล้วเข้าไปนอนข้างในคุณหมีบอกเต๋อไปว่ามึงจะบ้าเหรอกลับบ้านกันคุณหมีพยายามดึงมือเต๋อออกมาแต่เต๋อก็ไม่ยอมออกมาเขาเลยตัดสินใจเดินไปหามคทายกที่อยู่ในวัดบอกว่าเต๋ออยู่ในปล่องเมนพร้อมกับเล่าเรื่องที่เต๋อพูดให้ฟังมคทายกเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะตอนนี้ก็จะมืดแล้วเขารีบช่วยกันไปดึงเต๋อออกมาจะพาเข้าไปในวัดเพื่อไปให้หลวงพ่อดูอาการแต่ดึงกันไปดึงกันมาหลายรอบพอเต๋อสะบัดมือได้เขารีบวิ่งออกจากจุดนั้นแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ด้วยความที่มันเริ่มดึกคุณหมีเลยเดินกลับบ้านแล้วก็โทรไปบอกแม่ของเต๋อว่าเจอเขาอยู่ในบริเวณวัดจากนั้นคุณหมีก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนบ้านต้นไม้ตามปกติในตอนที่คุณหมีนอนอยู่นั้นเวลาก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าคุณหมีกำลังงัวเงียกำลังจะหลับแต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านต้นไม้ดังขึ้นมาเขามองไปด้านหน้าเห็นเต๋อกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆคุณหมีก็เลยถามเต๋อไปว่ามาได้ยังไงคืนนี้จะมานอนด้วยกันเหรอเต๋อก็ได้แค่ผงกหัวแล้วเขาก็ลุกไปนอนข้างๆคุณหมีแล้วคุณหมีก็เข้านอนต่อแต่เวลาผ่านไปไม่นานจู่ๆคุณหมีก็ได้ยินเสียงคนเดินที่บ้านต้นไม้ลักษณะย่ำเท้าเสียงดังในใจเขาคิดว่าน่าจะเป็นเต๋อที่ลุกขึ้นตอนนั้นเสียงเท้าค่อยๆเดินตรงไปที่หน้าประตูแล้วก็เปิดประตูออกจากนั้นก็เงียบหายไปแต่คุณหมีนึกขึ้นได้บางอย่าง
บ้านที่เขานอนอยู่เป็นบ้านต้นไม้ตอนลงจากบ้านก็น่าจะต้องมีเสียงบ้างสิเพราะบ้านไม้จะอยู่ค่อนข้างสูงเวลาลงต้องปีนลงไปด้านล่างอีกทีแต่เสียงที่เขาได้ยินเมื่อกี้ราวกับว่าเป็นคนเดินเข้าไปที่หน้าประตูแล้วก็หายไปกับอากาศเลยคุณหมีค่อยๆหันไปมองตรงที่เต๋อนอนปรากฏว่ายังเจอเต๋อนอนอยู่ที่เดิมคุณหมีเขาเริ่มกลัวว่าเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงอะไรแต่แล้วไม่นานมากก็มีเสียงเปิดประตูเข้ามาอีกครั้งพร้อมกับเสียงเดินเหมือนเดิมเสียงเท้าค่อยๆดังขึ้นเข้ามาใกล้คุณหมีค่อยๆลืมตาไปมองตามเสียงปรากฏว่าเขาเห็นชายแก่คนหนึ่งลักษณะผมงอกสีขาวไปทั้งหัวชายคนนั้นค่อยๆเดินมาที่เต๋อแล้วก้มลงใช้มือคล่อมตัวของเต๋อไว้เขาค่อยๆเอาหน้าชิดเต๋อแล้วก็พูดกับเต๋อว่าคุณหมีตกใจมากเขาตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกเขารีบเปิดประตูลงไปข้างล่างทันทีคุณตาได้ยินเสียงคุณหมีตะโกนเลยรีบเดินออกมาที่หน้าบ้านแล้วถามว่าเป็นอะไรคุณหมีเลยบอกว่าผีหลอกผีคนแก่หลอกผีคนแก่อยู่ข้างบนกับเต๋อผีหลอกตาผีหลอกตารีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านต้นไม้แล้วก็ปลุกเต๋อขึ้นมาตาบอกกับเต๋อว่าให้กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวแม่ตามหาตอนนั้นลักษณะเต๋อโงเงียเพราะเพิ่งตื่นแต่แล้วเต๋อก็เดินกลับบ้านไปในความมืดในตอนนั้นหมีไม่กล้าคุยอะไรกับเต๋อเพราะกำลังกลัวตัวสั่นอยู่พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของเต๋อก็เข้ามาหาคุณหมีที่บ้านแล้วก็ถามคุณหมีว่าถามจริงๆนะหมีพาเต๋อไปทำอะไรมากันหรือเปล่าด้วยความที่ตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างเลยเถิดมาแล้วคุณหมีเลยบอกความจริงกับแม่ไปว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเล่นซ่อนแอบกันมาแล้วก็ได้ไปซ่อนที่ปล่องเมนเผาศพเมื่อได้ยินแบบนั้นแม่และตาก็พากันว่าคุณหมีว่าทำไมไปเล่นอะไรแบบนั้นตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่คนเขาจะไปเล่นกันจากนั้นแม่ของเต๋อก็บอกคุณตาให้ไปช่วยดูเต๋อหน่อยตอนนี้เต๋ออยู่ที่บ้านอาการค่อนข้างแย่ด้วยความที่คุณตาเคยบวชเรียนมาก่อนก็เลยเข้าไปช่วยดูอาการตอนนี้ทุกคนพากันไปที่บ้านเต๋อเจอเต๋อนอนอยู่บนเตียงตัวสั่นไปหมดร่างกายของเขาซูบผอมเหมือนคนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันในมือของเขากำอะไรบางอย่างไว้ในตอนนี้เองคุณหมีนึกขึ้นได้ว่าในวันที่เขาเล่นซ่อนแอบกันอยู่เต๋อได้หยิบก้อนอะไรแปลกๆติดมือมาตอนนั้นคุณหมีรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนมากเขาเดินไปใกล้ๆเต๋อแล้วบอกเต๋อว่าทำใจดีๆไว้นะเพื่อนจากนั้นเขาก็พยายามแกะมือที่กำอยู่ของเต๋อแต่แกะยากมากเพราะเต๋อเนี่ยกำค่อนข้างแน่นผู้ใหญ่ตรงนั้นก็มาช่วยแกะจนสุดท้ายมือของเต๋อก็คลายออกเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในมือของเต๋อสิ่งที่เขากำอยู่นั้นคือฟันปลอมหนึ่งซี่ซึ่งเป็นฟันปลอมในสมัยก่อนมีลักษณะเป็นสีเงินเหมือนเหล็กตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เจอฟันปลอมนี้น่าจะมากับของที่เต๋อหยิบมาจากเมนเป็นฟันปลอมที่ยังเผาไม่หมดคุณตาไม่รู้จะทำยังไงเลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปตามหลวงพ่อให้มาช่วยดูกันดีกว่าพอตาพูดจบเต๋อก็หันมาพูดกับตาทันทีไม่ต้องไปตามหรอกเดี๋ยวกูก็กินมันหมดแล้วในตอนนั้นทุกคนต่างยืนช็อกกับสิ่งที่เต๋อพูดแต่ตาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามหลวงพ่อก่อนตอนนี้ระหว่างที่เดินออกจากห้องตอนที่ประตูห้องของเต๋อกำลังจะปิดอยู่นั้นหมีได้หันไปมองหน้าเต๋อตอนนั้นเองประตูที่แง้มอยู่กำลังจะปิดสนิทคุณหมีบอกว่าเห็นเต๋อนอนตะแคงแล้วก็หดตัวอยู่เขาตัวสั่นอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วในตอนนั้นเองเต๋อที่นอนอยู่ก็แลบลิ้นออกมาลิ้นของเขายาวเลื้อยไปจนถึงสะดือด้วยความเป็นเด็กคุณหมีตกใจมากถึงกับล้มตัวลงไปนอนกับพื้นแล้วร้องไห้กลิ้งไปกลิ้งมาจนคุณตาต้องลุกไปอุ้มออกไปไม่นานหลวงพ่อก็มาถึงบ้านของเต๋อแกเดินเข้ามาถึงประตูแล้วเคาะห้องประตูห้องตอนนี้เปิดไม่ออกเพราะถูกล็อกจากด้านในหลวงตาพูดว่ามีใครอยู่ข้างในไหมแต่ตอนนี้แสงก็เงียบ
แม่ของเต๋อเลยไปหยิบกุญแจห้องมาเปิดให้ระหว่างที่แม่ของเต๋อกำลังไขกุญแจห้องให้หลวงตาอยู่นั้นหลวงตาก็พูดกับทุกคนว่าเขาไปแล้วล่ะโยมพอเปิดประตูห้องเสร็จปรากฏว่าเห็นเต๋อนอนตายอยู่บนที่นอนลักษณะของเขาน่าสยดสยองมากปากของเขาถูกฉีกออกมาจนถึงคอราวกับว่ามีใครบางคนเอามือไปง้างปากของเขาออกมาเลือดก็กองเลอะเต็มเตียงไปหมดแม่ของเต๋อตกใจมากเขารีบวิ่งเข้าไปกอดเต๋อแล้วก็ร้องไห้เสียใจอยู่ข้างๆเตียงทุกคนในนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างพากันตกใจไปด้วยหลังจากเหตุการณ์นั้นแม่ก็เอาศพของเต๋อไปทำพิธีคุณหมีได้ทำการบวชหน้าไฟให้คุณเต๋อด้วยเมื่อเสร็จพิธีศพในคืนวันเผาตอนที่ทุกคนกลับหมดแล้วด้วยความคิดถึงเพื่อนคุณหมีก็เลยเดินออกไปเล่นแถวๆเมนในตอนนั้นเขาก็เห็นว่ามีคนแก่คนหนึ่งผมสีขาวกำลังเดินจูงมือเต๋อเข้าไปในเมนคุณหมีบอกว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยแต่รู้สึกสงสารเพื่อนของเขามากกว่าที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรพวกนี้จากนั้นคุณตาก็ได้เล่าให้คุณหมีฟังว่าฟันปลอมที่อยู่ในมือของเต๋อในตอนนั้นน่าจะเป็นฟันปลอมของชายคนหนึ่งที่เพิ่งเผาไปไม่นานตาบอกว่าชายคนนั้นเป็นคนเล่นของก่อนที่เขาจะตายเขามีนิสัยแปลกคือชอบกินพริกชอบกินแตงกวาและที่สำคัญคือเขาเกลียดแมวมากๆถึงกับเห็นแมวที่ไหนเขาก็จะไล่ตีและฆ่าทิ้งให้หมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณหมีได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีเหตุให้กลับบ้านไปยังบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดด้วยความที่ไม่ได้กลับนานมากทำให้เขาไม่ค่อยรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขามากนักเขาได้เดินไปทักทายคนที่เคยรู้จักจนทำให้เกิดเรื่องราวหลอนๆตามติดตัวเขามาจนถึงกรุงเทพกับเรื่องที่มีชื่อว่ารองเท้าแดงเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณกรณ์เขาเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่เขาเป็นเด็กเขาได้อาศัยไปอยู่กับตากับยายที่อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีเพราะพ่อกับแม่ของเขาต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพตากับยายของกรณ์ช่วงนั้นแกจะมีอาชีพเสริมคือรับเลี้ยงดูเด็กในตอนที่พ่อกับแม่ของเขาไม่อยู่หรือไปทำธุระแล้วไม่มีเวลาเลี้ยงดูซึ่งก็มีคนในหมู่บ้านหลายคนเอาลูกมาฝากแกเลี้ยงรวมถึงครูสาวรสผมขอเรียกสั้นๆว่าครูรสแล้วกันนะครับครูรสอาศัยอยู่ข้างๆบ้านของกรณ์แกได้เอาลูกชาย2 คนแกมาฝากตากับยายเลี้ยงเหมือนกันในช่วงที่แกไม่อยู่บ้านลูกชายแกทั้ง2 คนก็อายุไล่เลี่ยกับกรณ์ทำให้กรณ์เติบโตมาพร้อมกับเด็ก2 คนนี้ครูรสมีอาชีพเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นกรณ์ก็ได้เรียนอยู่ที่นั่นด้วยครูแกค่อนข้างเป็นคนดุทำให้นักเรียนหลายคนไม่เคยชอบที่จะเข้าเรียนวิชาของแกแตกต่างจากกรณ์ที่แกค่อนข้างใจดีด้วยมากแกมีรองเท้าคู่ใจอยู่คู่หนึ่งที่แกชอบใส่มากคือรองเท้าคัชชูสีแดงเวลาไปไหนมาไหนจะเห็นแกใส่คู่นี้อยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นคู่โปรดของแกเลยก็ว่าได้หลังจากเลิกเรียนถ้ามีเวลาว่างครูรสก็จะเรียกกรณ์และลูกๆของเขามาสอนพิเศษวิชาภาษาอังกฤษด้วยกันที่บ้านทำให้กรณ์เรียกครูรสติดปากมาตั้งแต่เด็กว่าแม่ในตอนนั้นครูรสเคยพูดกับกรณ์ว่าถ้าเรียนจบแล้วก็มาต่อมัธยมที่เดิมเลยนะเดี๋ยวแกจะอยู่สอนเองในตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กกรณ์ก็ตอบไปว่าครับแต่แล้วเวลาผ่านไปกรณ์ได้เรียนจบชั้นประถมพ่อและแม่ของเขา
ก็พาเขามาเรียนต่อที่กรุงเทพด้วยกัน เวลาผ่านไปหลายปีตอนนั้นกรไม่ได้กลับบ้านเลยมีแค่โทรติดต่อมาเล่นกับตากับยายบ้างจนแล้ววันหนึ่งยายของกรก็ได้เสียชีวิตจากโรคชราทำให้เขาต้องกลับลพบุรีไปยังบ้านเกิดเพื่อไปร่วมงานศพและบวชหน้าไฟให้ยายของเขาระหว่างที่เดินทางไปถึงพระก็เริ่มสวดคืนแรกแล้วกรรีบช่วยหยิบน้ำดื่มไปเสิร์ฟให้กับแขกในงานในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นกับครูรถเขายืนอยู่หน้าบ้านกรเลยเดินตรงไปหาแกทันทีเขาสังเกตไปที่เท้าของครูรถในตอนนี้แกก็ยังคงใส่รองเท้าสีแดงคู่เดิมอยู่กรได้ทักไปว่าแม่มายืนทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่เข้าไปในงานครูรถได้แต่ยืนมองหน้ากรนิ่งๆก่อนจะตอบกลับไปว่าเขาให้ครูเข้าไปได้เหรอกรก็ทำสีหน้างงๆพร้อมกับบอกไปว่าเข้าได้สิแม่ทำไมจะเข้าไม่ได้ใครไม่ให้แม่เข้าบอกผมมาแล้วเขาก็เรียกให้ครูรถเดินตามเข้าไปที่งานศพก่อนที่ครูรถจะค่อยๆเดินตามหลังเขาไปตอนนี้ครูรถได้ไปนั่งไหว้พระที่กำลังสวดอยู่ลักษณะแกนั่งพนมมือแล้วก้มหน้าฟังพระสวดไม่ยอมไปไหนกรหยิบน้ำหยิบข้าวให้แต่แกก็ไม่ยอมทานตอนนั้นกรก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเขาหันไปเสิร์ฟน้ำให้คนอื่นๆต่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นพระก็สวดเสร็จแล้วกรกำลังจะเดินไปหาครูรถแต่ตอนนี้หันไปก็ไม่เจอเขาคิดว่าครูคงเดินกลับบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรพอวันถัดไปก็เห็นครูรถมานั่งฟังพระสวดอยู่เหมือนเดิมที่เก้าอี้ตัวเดิมเป็นแบบนี้อยู่3 วันจนพิธีศพเสร็จเรียบร้อยถึงวันที่กรต้องกลับกรุงเทพกรตั้งใจว่าจะเข้าไปลาครูรถก่อนกลับเขาเลยเดินไปที่หน้าบ้านปรากฏว่าตอนนี้ประตูบ้านของครูมีรั้วเหล็กที่ถูกล็อกอยู่ตัวเหล็กถูกล็อกคล้องแม่กุญแจพวงใหญ่ไว้ประตูหน้าบ้านก็ปิดเขาคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครอยู่บ้านแต่เขามองไปด้านในก่อนก็เจอกับรองเท้าสีแดงของครูรถตั้งอยู่เขาคิดว่าครูรถน่าจะอยู่ข้างในเลยลองตะโกนเรียกแต่ตะโกนอยู่หลายรอบก็ไม่มีเสียงตอบอะไรกลับมาน่าจะไม่มีใครอยู่บ้านจริงๆก่อนกำลังจะเดินหันหลังกลับบ้านไปทันใดนั้นเองก็มีเสียงประตูเปิดออกมาช้าๆก่อนรีบหันไปที่ประตูบ้านเห็นครูรถเดินออกมาจากประตูพร้อมกับเรียกเขาให้เข้าไปหาก่อนเหรอเข้ามาในบ้านก่อนสิก่อนกำลังจะบอกครูรถว่าเข้าไปไม่ได้ครับเพราะประตูรั้วบ้านล็อกอยู่แต่ตอนนั้นเขาหันไปมองที่รั้วบ้านปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีกุญแจคล้องอยู่แล้วก่อนทำสีหน้างงๆแต่คิดว่าก่อนหน้านี้เขาคงตาฝาดไปก่อนเปิดประตูรั้วเข้าไปในบ้านทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้านครูรถก็ได้ถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องของกรว่ากรเรียนที่ไหนตอนนี้สบายดีไหมกรก็ตอบไปว่าอยู่กรุงเทพครับจากนั้นครูรถก็ถามไปต่ออีกว่าไม่คิดจะกลับมาเรียนที่นี่เหรอตอนนั้นกรก็ไม่ได้ตอบอะไรทั้งสองคุยกันอยู่พักใหญ่ครูรถเลยบอกกรว่าหิวน้ำไหมเดี๋ยวครูเข้าไปหยิบน้ำให้ก่อนที่ครูจะค่อยๆเดินเข้าไปในบ้านตอนนี้ครูหันหน้าไปที่ตู้เย็นเพื่อเปิดตู้เย็นจะไปหยิบน้ำสายตากรสังเกตไปที่รองเท้าสีแดงที่อยู่หน้าบ้านด้วยความสงสัยเห็นว่ารองเท้านี้แกก็ใส่มาตั้งนานหลายปีเลยถามแกไปว่ารองเท้าสีแดงนี่ผมเห็นมาตั้งนานแล้วมันยังใส่ได้อีกเหรอครับแม่
กรพูดพร้อมกับหันไปมองครูรถที่อยู่ด้านในบ้านตอนนั้นเองครูรถก็หันไปตอบกรว่ายังใส่ได้อยู่มันยังไม่เก่ามากแต่สิ่งผิดปกติตอนนี้คือให้ทุกคนนึกภาพนะครับครูรถยืนหันหลังให้กับกรแต่ว่าครูรถเนี่ยหันหน้าเข้าตู้เย็นตอนครูรถหันมาตอบครูหันแค่หัวกลับมาแต่ตัวเนี่ยยังอยู่ท่าเดิมกรถึงกับอึ้งแล้วเขาก็รีบขยี้ตาพยายามจ้องมองเข้าไปอีกครั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับไปเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วกรคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดระหว่างนั้นเองครูรถก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำดื่มทั้งสองนั่งคุยกันอยู่อีกพักใหญ่แต่ด้วยความที่ตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้วกรเลยขอตัวกลับก่อนเพราะเขาต้องเดินกลับกรุงเทพด้วยเขาเดินไปเปิดประตูรั้วบ้านออกมาข้างนอกเดินออกมาจากบ้านไม่กี่ก้าวด้วยความสงสัยเขาหันไปมองที่ประตูรั้วอีกครั้งปรากฏว่าตอนนี้กุญแจรั้วถูกคล้องไว้เหมือนเดิมกับที่เขาเห็นตอนแรกประตูบ้านก็ปิดในใจเขาตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรเลยได้แต่คิดว่าครูรถก็คงน่าจะออกมาปิดแล้วเดินเข้าบ้านไประหว่างที่กรเดินไปถึงบ้านก็ไปเจอกับคุณตาและญาติคนอื่นๆที่นั่งอยู่หน้าบ้านตาเลยถามกรว่าไปไหนมากรก็ตอบไปว่าเพิ่งไปลาครูรถมาเมื่อกี้ครับทุกคนในนั้นต่างงงนั่งนิ่งกันหมดแล้วถามกรย้ำไปอีกว่าไปหาใครมานะแต่กรก็ยังคงตอบคำเดิมตอนนี้ตาก็หันไปพูดกับกรเลยว่าจะบ้าเหรอครูรถตายไปตั้งแต่3 ปีที่แล้วตอนนี้กรได้แต่ยืนเงียบแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไปเจอครูรถมาจริงๆครูรถยังชวนเข้าไปนั่งหน้าบ้านแล้วก็หยิบน้ำดื่มให้อยู่เลยตอนนั้นตาคิดว่ากรคงเจอดีเข้าให้แล้วด้วยความที่ตาก็เป็นผู้ใหญ่ในบ้านแกจะไม่ค่อยกลัวเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เลยจูงมือกรเดินไปที่บ้านของครูรถเลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูด้วยกันว่ามีใครอยู่บ้านไหมพอไปถึงภายในบ้านกลับมีแต่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดไม่เหมือนกับที่กรเห็นก่อนหน้านี้ต้นไม้ในบ้านที่ปลูกไว้ก็เหี่ยวตายและรองเท้าสีแดงที่อยู่หน้าบ้านก็ไม่มีแล้วกรเริ่มสับสนกับสิ่งที่เขาเจอมาเพราะก่อนหน้านี้เขาจำได้ว่านั่งคุยจริงๆแล้วครูรถก็ออกมาหน้าบ้านเหมือนคนปกติไม่คิดเลยว่าจะเจอผีหลอกตั้งแต่ช่วงเย็นแบบนี้ตาเลยบอกไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกครูรถเขาน่าจะคิดถึงก็เลยมาหาในคืนนั้นกรก็ได้เดินทางขับรถกลับเข้ากรุงเทพกรบอกว่าในตอนที่เขาเรียนอยู่เขาจะไม่ได้พักกับพ่อและแม่แต่เช่าหอพักอยู่กับเพื่อนอีกคนเขามาถึงหอพักตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าปกติแล้วถ้าเพื่อนเขาอยู่ห้องจะไม่ล็อกห้องแต่ตอนนี้ประตูห้องถูกล็อกไว้เขาสงสัยว่านี่ก็ดึกมากแล้วเพื่อนของเขาหายไปไหนก็เลยโทรตามพอเพื่อนรับสายก็บอกว่าวันนี้ออกมาหาแฟนข้างนอกน่าจะอีกสักพักใหญ่ถึงจะกลับห้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำเพื่อจะได้รีบเข้านอนเพราะเดินทางมาไกลค่อนข้างเหนื่อยถึงเวลาที่กรกำลังจะเข้านอนจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกกรคิดในใจว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเขาแต่พอเปิดประตูไปดูกลับเจอแต่ความว่างเปล่าตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรหันหลังกำลังจะเดินกลับไปที่เตียงแต่แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้งก๊อกก๊อกกรเดินเข้าไปแล้วก็รีบไปเปิดประตูแต่ตอนนี้ก็ยังคงไม่เจอใครเขาเริ่มโมโหคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนห้องข้างๆของเขาเพราะว่าในหอพักนี้จะมีเพื่อนที่รู้จักหลายคนเช่าห้องอยู่ข้างๆรอบนี้กรเลยรออยู่ที่หน้าประตูสายตาของเขาจ้องมองไปที่ตาแมวจะได้รู้ว่าเพื่อนคนไหนมาแกล้งกันแน่
ระหว่างที่เขาจ้องมองอยู่นั้นทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้ประตูถูกเคาะแรงมากจนประตูเนี่ยสั่นเข้าหน้ากรถอยออกมานอกประตูด้วยความตกใจก่อนที่เขาจะหันไปมองที่ตาแมวอีกรอบเพื่อดูหน้าคนที่เคาะแต่ก็ยังเจอแต่เพียงความว่างเปล่าไม่ทันไรเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกรอบนี้ตากรยังคงค้างอยู่ที่ตาแมวเขาได้ยินแค่เสียงเคาะแต่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีหน้าใครบางคนพุ่งเข้ามาจากตาแมวด้านนอกดวงตาของใครคนนั้นประสานกับดวงตาของกรตอนนี้กรตกใจมากเขาถอยตัวออกห่างจากประตูไปแต่ด้วยความอยากรู้ว่าใครมาแกล้งเขารีบเปิดประตูออกไปทันทีเขาถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่เจอไม่ใช่แค่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่กลับมีรองเท้าคัชชูสีแดงตั้งอยู่ที่หน้าห้องรองเท้าลักษณะคล้ายกับรองเท้าของครูรถด้วยความกลัวปนโมโหบอยเตะรองเท้าคู่นั้นออกไปด้านนอกอย่างแรงก่อนจะรีบปิดประตูเสียงดังเขาพยายามคิดปลอบใจตัวเองว่าต้องมีเพื่อนสักคนในหอพักมาแกล้งแน่ๆก่อนที่เขาจะขึ้นไปบนเตียงเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีก่อนยังไม่ทันจะหลับตาจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูห้องดังขึ้นเบาๆด้วยความที่หน้าประตูห้องจะเป็นพื้นพรมเวลาเปิดประตูก็จะมีเสียงดังครืดเบาๆเตียงของกรจะถูกกั้นด้วยกำแพงห้องน้ำเขาเลยค่อยๆลุกแล้วก็ชะเง้อมองไปที่ประตูตอนนั้นเองประตูก็ถูกปิดอย่างแรงกรเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเขาสังเกตความผิดปกติบางอย่างสิ่งนั้นทำให้เขาแทบช็อกอีกรอบเพราะเขาเห็นรองเท้าสีแดงคู่ที่เขาเตะออกจากก่อนหน้านี้เนี่ยถูกวางอยู่ที่ปลายเตียงตอนนี้บอยเริ่มสติแตกคิดว่าโดนครูรถตามมาหลอกแน่ๆเขาไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆเตียงพร้อมกับหลับตาแล้วก็พนมมือสวดมนต์เท่าที่เขาจะนึกได้พร้อมกับพูดคนเดียวว่าแม่อย่าตามมาหลอกผมเลยผมกลัวแล้วเขาเริ่มตั้งสติได้ก่อนค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆตอนนั้นเองเขาก็เจอสิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อกสิ่งที่เขามองเห็นคือครูรถยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาสวมชุดครูสีกากีรองเท้าคัชชูสีแดงตอนนั้นกรตกใจตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้วจู่ๆครูรถก็พุ่งเข้ามาหากรทันทีตอนนี้ครูรถนั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้ากรพร้อมกับจ้องหน้าเขากรกลัวมากแต่ก็ขยับตัวไม่ได้ครูรถพูดกับกรว่าไปอยู่กับครูไหมเดี๋ยวครูจะสอนเธอเองตอนนี้บอยตกใจฉี่ราดเต็มกางเกงไปหมดหน้าของครูรถยังคงจ้องอยู่ที่หน้าของเขาห่างกันแค่คืบเดียวแต่แล้วจู่ๆเสียงประตูก็เปิดดังขึ้นคนที่อยู่หน้าประตูก็คือเพื่อนของเขาเองแล้วภาพของครูรถก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเขาในตอนนั้นกรยังคงอยู่ในความช็อกเพื่อนเขารีบเดินเข้ามาเขย่าตัวกรถามว่ากรเป็นอะไรแต่ตัวเขาสั่นตอบอะไรไม่ได้เพื่อนเขาก็พยายามปลุกให้เขาได้สติแล้วกรก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนของเขาฟังแต่เพื่อนของกรไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เขาพูดตลกๆไปว่าครูรถจะตามมึงมาได้ยังไงวะแกมีเงินนั่งรถตามมาเหรอแต่ด้วยความที่กรไม่ตลกด้วยก็สวนเพื่อนไปว่ามึงดูหน้ากูดิคิดว่ากูพูดเล่นเหรอเมื่อกรเริ่มตั้งสติได้แล้วเขารีบโทรหาตาทันทีแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ตาฟังตอนนั้นตาก็พูดว่าครูรถจะตามไปทำไมวะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แกจัดการให้เองให้ก่อนนอนไปได้เลยคืนนั้นก็ผ่านไปวันต่อมาตาของกรก็โทรมาหาเขาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะตาจัดการให้แล้วตาเล่าว่าแกได้ไปจุดธูปบอกครูรถที่หน้าบ้านของแกเพราะครูรถค่อนข้างนับถือแกมาก
ทำให้กรค่อนข้างสบายใจแต่เมื่อถึงเวลานอนในคืนนี้กรได้ฝันว่าครูรถมาหาในตอนนั้นเขาฝันว่าเขาอยู่ในช่วงวัยเด็กเป็นเวลาที่เขาเรียนอยู่ในชั้นประถมห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูรถนั่นเองแต่ในฝันจู่ๆครูรถก็เดินมาหากรแล้วพูดกับกรว่าไม่เป็นไรนะครูอยู่ตรงนี้แหละครูจะคอยสอนเธอเองก่อนที่กรจะตื่นขึ้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นกรก็ไม่เคยเจอกับครูรถอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่กรได้เจอน่ากลัวนะครับถ้าเราไปคุยกับใครสักคนหนึ่งแบบมารู้ทีหลังว่าเขาได้ตายไปแล้วแต่สิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือพอรู้ว่าเขาตายไปแล้วแต่กลับยังต้องเจอเขามาหลอกมาหลอนอีกการเลี้ยงผีของคนในสมัยก่อนมักเลี้ยงไว้เพื่อช่วยให้ดูแลคนในบ้านและเรื่องโชคลาภแต่เมื่อไหร่ที่คุณลืมเอาของไปไหว้ผีแล้วก็ผีตัวนั้นอาจจะกลับมาทำร้ายคนเลี้ยงแทนเหมือนกับเรื่องนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่ากูหิวเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของชายคนหนึ่งผมขอสมมุติให้เป็นชื่อคุณเอ็มแล้วกันนะครับเอ็มเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ40กว่าปีที่แล้วในตอนที่เขายังอายุเพียง8ขวบพ่อแม่ของเขาทำอาชีพในโรงไม้แห่งหนึ่งในต่างจังหวัดด้วยความที่พ่อและแม่ของเขาทำงานอยู่ที่นี่ค่อนข้างนานทางเจ้าของโรงงานเลยสร้างบ้านให้พวกเขาอยู่ใกล้ๆกับโรงไม้จะได้ไม่ต้องเดินทางไปทำงานไกลบ้านที่สร้างมีลักษณะเป็นบ้านไม้2 ชั้นด้านบนจะเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ส่วนด้านล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นแต่หลังๆมาพ่อกับแม่จะย้ายมานอนข้างล่างเพราะอายุค่อนข้างเยอะไม่อยากเดินขึ้นบันไดที่โรงไม้จะมีศาลหนึ่งตั้งอยู่เป็นศาลใหญ่ๆในทุกๆวันแม่จะเป็นคนทำความสะอาดตัวศาลและเอาอาหารใส่ใบตองไปตั้งไว้ข้างหน้าระหว่างที่พ่อกับแม่ไปทำงานเอ็มก็จะนั่งเล่นที่บ้านบ้างบางทีก็เข้าไปเล่นกับแม่ที่โรงไม้บ้างแต่แล้ววันหนึ่งคุณแม่ของเอ็มป่วยและได้หยุดงานอยู่บ้านกับเอ็มมา2 วันตอนนั้นเอ็มได้มะพร้าวมาลูกหนึ่งเขาได้หยิบมีดอิเน็บโดยมีดจะมีลักษณะเป็นมีดปลายแหลมถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จะประมาณมีดหมอผีนั่นแหละครับซึ่งเป็นมีดสำหรับปอกเปลือกมะพร้าวโดยเฉพาะระหว่างที่เขาใช้มีดเฉาะมะพร้าวอยู่นั้นจู่ๆมีดก็หลุดมือปักไปที่กลางมือของเขาเอ็มตกใจมากเท่าที่ดูแผลน่าจะลึกประมาณ1 นิ้วเขาดึงมีดออกจากนั้นเลือดก็ไหลเต็มแขนเขาไปหมดด้วยความเป็นเด็กเขาตกใจมากและหมดสติไปเพราะเสียเลือดตอนนั้นเขาตื่นมาอีกทีก็มีแม่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเขามองไปที่มือเห็นมียาเส้นสำหรับดูดบุหรี่ในสมัยก่อนปิดแผลอยู่ในตอนนั้นเวลาก็ประมาณ6 โมงเขาน่าจะหลับไปหลายชั่วโมงมากเอ็มบอกแม่ว่าแม่เมื่อกี้ผมฝันพร้อมกับเล่าความฝันให้แม่ฟังในฝันเขาฝันว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งมานั่งเลียแผลที่มือของเขาลิ้นแกยาวมากพอพูดถึงตรงนี้แม่ก็ตกใจแล้วก็พูดว่ายังไม่อิ่มอีกเหรอตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเอ็มก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่เขาก็ยังจำเรื่องราวความฝันก่อนหน้านี้ได้ชัดเพราะมันค่อนข้างน่าสยดสยองเอ็มหันไปมองหน้าแม่พร้อมบอกแม่ว่าแม่ทำไมที่ผมฝันมันน่ากลัวจังเลยแม่เขานั่งลงแล้วพูดว่าเดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีก่อนตอนนั้นทุกคนอยู่ที่บ้านของคุณยายที่ต่างอำเภอลักษณะบ้านจะติดอยู่กับถนนหลักเป็นทางผ่านของคนในพื้นที่จะมีคนเข็นเกวียนจูงวัวจูงควายผ่านแถวนี้บ่อยครั้ง
ลักษณะบ้านยายจะมีรั้วที่ถูกทำด้วยไม้ไผ่และเอากิ่งไม้อื่นๆที่พอหาได้มาตั้งไว้แค่กั้นพอให้ดูเป็นรั้วบ้านด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่เอ็มมีพี่น้องหลายคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแม่จะเป็นคนทำกับข้าวให้ทุกคนทานก่อนจะปั่นจักรยานออกไปทำงานในทุกๆเช้าเมนูที่แม่ทำบ่อยๆก็จะเป็นเมนูข้าวผัดแม่จะลุกมาผัดประมาณตี 4ของทุกวันข้าวผัดในสมัยนั้นแม่จะนิยมผัดให้นานๆจนข้าวเริ่มไหม้ติดก้นกระทะแล้วลอกข้าวผัดที่ติดก้นกระทะออกมาม้วนๆกินตัวข้าวก็จะกรอบๆเป็นของชอบของเด็กๆในบ้านจนวันหนึ่งแม่ตื่นขึ้นมาผัดข้าวตามปกติระหว่างที่แม่ผัดอยู่แกกำลังจะเก็บกระทะเข้าที่ล้างจานสายตาก็มองไปเห็นยายคนหนึ่งยืนอยู่ริมรั้วครัวของแม่จะอยู่ใกล้กับรั้วมากห่างกันไม่ถึง2 เมตรลักษณะยายคนนี้จะมีผมขาวเต็มหัวใส่ชุดสีดำดูแล้วก็เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปยายจ้องมองมาที่แม่แล้วแกก็พูดว่าขอยืมกระทะหน่อยตอนนั้นแม่ก็งงว่ายายมาจากไหนอยู่ดีๆทำไมถึงมายืมกระทะได้หน้าตาแกก็ไม่คุ้นแม่เลยตอบกลับไปว่ายายมาจากไหนทำไมอยู่ดีๆมายืมกระทะฉันยายได้แต่จ้องหน้าแม่นิ่งๆแล้วพูดคำเดิมขอยืมกระทะหน่อยแม่บอกไปว่าฉันให้ยืมได้นะแต่กระทะยังไม่ได้ล้างเลยยายก็พูดสวนออกมาเลยว่าไม่ต้องล้างเดี๋ยวยายล้างให้เองด้วยความที่แม่ก็ไม่ได้เป็นคนหวงของอะไรเลยบอกแกไปว่าถ้าใช้เสร็จแล้วก็ให้เอามาแขวนไว้ที่เดิมด้วยแล้วกันก่อนที่แม่จะยื่นกระทะให้กับยายคนนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าคนในสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยงกมีอะไรก็จะแบ่งปันกันการเอากระทะให้คนแปลกหน้ายืมเลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจากนั้นแม่ก็ปั่นจักรยานไปทำงานตามปกติวันต่อมาแม่ใช้กระทะใบเดิมผัดข้าวเหมือนในทุกๆครั้งไม่นานยายคนนั้นก็เดินมายืมกระทะอยู่ที่รั้วบ้านอีกรอบเหมือนแกจะรู้ว่าแม่กำลังจะผัดข้าวเสร็จแม่ไม่ได้สนใจอะไรด้วยความที่ต้องรีบไปทำงานก็ยื่นกระทะให้ยายจนถึงวันที่ 3เหตุการณ์ก็เหมือนเดิมคุณยายยังคงมายืนอยู่ที่ริมรั้วแล้วมาขอยืมกระทะแต่ครั้งนี้พอแม่ผัดข้าวเสร็จแม่กำลังยื่นกระทะให้กับยายแต่ก็เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างกระทะในสมัยก่อนจะมีลักษณะเป็นกระทะเปล่าๆไม่มีด้ามจับเวลาแม่ผัดก็จะใช้ผ้าหนาๆจับที่ด้ามกระทะเพื่อป้องกันความร้อนในตอนที่แม่หยิบกระทะให้ยายก็เหมือนกันด้วยความที่กระทะเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆตัวกระทะจะค่อนข้างร้อนมากแม่เอาผ้ามาจับแล้วยื่นกระทะให้ยายแต่ยายกลับใช้มือเปล่าๆทั้ง2ข้างจับกระทะราวกับไม่รู้สึกร้อนอะไรเลยตอนนั้นแม่เก็บความสงสัยไว้ในใจแล้วพูดกับยายเหมือนเดิมไปว่าใช้เสร็จแล้วก็เอามาแขวนไว้ที่เดิมด้วยนะยายแล้วยายก็รับกระทะแล้วเดินออกไปนอกบ้านด้วยความสงสัยแม่รีบเดินตามยายไปข้างหลังเห็นยายค่อยๆเดินห่างออกจากบ้านไปเรื่อยๆแต่ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนักก่อนที่แกจะหยุดแล้วยายก็นั่งลงทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางถนนลักษณะแกนั่งยองๆแม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆเห็นแกยังคงก้มหน้าขยับหัวไปมาทำท่าทางแปลกๆแม่เลยตะโกนถามไปว่ายายทำอะไรน่ะตอนนั้นยายก็ยังคงนิ่งราวกับไม่ได้ยินเสียงของแม่ก็ได้ตะโกนถามอีกครั้งยายทำอะไรในตอนนี้เองยายก็หยุดนิ่งแกค่อยๆหันหัวมาช้าๆจนหัวแกหมุนมาด้านหลังในขณะที่แกยังนั่งท่าเดิมอยู่แล้วแกก็พูดกับแม่ว่ากูหิว
ตอนนี้แม่ตกใจมากจนสติแตกรีบวิ่งผ่านยายออกไปด้านหน้าเพราะความกลัวแกวิ่งไปได้สักพักเริ่มตั้งสติได้ตอนนี้แกวิ่งมาผิดทางเพราะบ้านแกอยู่อีกฝั่งแม่ยืนหยุดคิดสักพักว่าจะเอายังไงดีเพราะถ้ากลับทางเดิมยังไงก็ต้องผ่านยายแน่ๆแต่ก็มีแค่เส้นทางเดียวที่จะกลับได้แม่ตัดสินใจค่อยๆเดินไปยังจุดที่ผ่านมาเมื่อกี้ตอนนี้แม่จะอยู่ฝั่งที่ยายหันหน้าเข้ามาหาแกเดินเข้าไปใกล้ยายมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เห็นชัดว่ายายกำลังทำอะไรอยู่แม่เล่าว่าลักษณะยายตอนนั้นแกแบมือสองข้างรองกับกระทะไว้จากนั้นใช้ลิ้นเลียที่ตัวกระทะตรงคราบไหม้ของข้าวที่ติดอยู่ตอนนั้นลิ้นของยายยาวมากยาวจนเกือบเท่ากับแขนของคนระหว่างที่ยายเลียก็จะมีเสียงลิ้นดังกระทบกับกระทะแม่ตกใจร้องเสียงดังก่อนจะรวบรวมความกล้าวิ่งผ่านจุดที่ยายนั่งอยู่จนกลับไปถึงบ้านแม่เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้พ่อฟังแต่ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้เชื่อได้แต่บอกแม่ว่าอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะเพราะบ้านที่อยู่นี้เป็นบ้านของคุณยายเดี๋ยวคุณยายจะว่าเอากลับมาที่ปัจจุบันเอ็มกำลังนั่งฟังเรื่องที่แม่เล่าในตอนนั้นแม่ก็บอกว่าสิ่งที่แม่เจอน่ากลัวมากพร้อมกับทำท่าทางที่เห็นยายคนนั้นเลียก้นกระทะให้เอ็มดูอีกรอบตอนนั้นเอ็มเงยหน้าขึ้นไปมองแม่เขาตกใจมากเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือแม่กำลังแลบลิ้นยาวๆออกมาพร้อมกับทำท่าทำเสียงแล้วตาแม่ก็เหลือกไปข้างบนด้วยความกลัวตอนนี้เอ็มร้องไห้เสียงดังพ่อกับน้าหน่วยที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงของเอ็มพอดีทั้งสองรีบเข้ามาในบ้านแล้วถามว่าเป็นอะไรตอนนี้พ่อก็เห็นแม่กำลังนอนชักอยู่ที่พื้นทุกคนรีบเข้าไปประคองตัวแม่แต่แล้วจู่ๆแม่ก็ลุกขึ้นนั่งยองๆในขณะที่ตาแม่ยังเหลือกอยู่แทบไม่เห็นตาขาวพร้อมกับพูดว่ากูหิวอีส่งมันไม่ให้กูหิวอีส่งมันไม่ให้กูซึ่งแม่ของเอ็มจะมีชื่อเล่นว่าส่งนะครับตอนนั้นน้าหน่วยก็เห็นว่ามันไม่ปกติแกเลยรีบหยิบพระที่แกห้อยคอมาด้วยสวมให้กับแม่ตอนนี้แม่ก็ชักดิ้นชักงอไปที่พื้นจนเริ่มสงบน้าหน่วยกับพ่อรีบประคองแม่ให้อยู่ในท่านั่งพ่อถามแม่ว่าเป็นอะไรไหมแต่แล้วแม่ก็ยังพูดคำเดิมซ้ำๆกูหิวอีส่งมันไม่ให้อะไรกูกินกูหิวพ่อคิดอะไรได้บางอย่างแกเดินไปหยิบหนูย่างมาตัวหนึ่งซึ่งเป็นหนูนาที่คนงานแถวนั้นจับมาไว้แล้วตั้งใจจะย่างกินกันเองพอพ่อยื่นหนูย่างให้แม่เขาเห็นแม่รีบคว้าหนูตอนนั้นแล้วใช้ปากทั้งกัดทั้งฉีกเนื้อไม่เว้นแม้แต่เครื่องในเลอะเต็มพื้นไปหมดจนแม่ได้กินหนูตัวนั้นหมดทั้งตัวและก็พูดกับพ่ออีกว่ากูหิวกูยังหิวอยู่ยังไม่พอกูหิวพ่อเลยเดินไปหยิบหนูย่างตัวที่เหลือมาให้ซึ่งหนูที่ย่างไว้มี10 กว่าตัวแม่จับมาฉีกกินจนหมดแต่ก็ยังคงบอกว่าหิวอยู่พ่อหันไปมองหน้าลุงหน่วยแล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่แม่แล้วต้องมีอะไรเข้าสิงแน่ๆจากนั้นลุงหน่วยก็เคี้ยวอะไรบางอย่างที่เป็นก้อนๆอยู่ในปากก่อนที่ลุงหน่วยจะคายออกมาแล้วก็ตีไปที่หน้าผากแม่ถึงกับร้องเสียงดังแล้วก็ล้มหงายท้องไปดิ้นอยู่ที่พื้นด้านล่างตอนนั้นผ้าถุงแม่ก็หลุดลุ่ยเต็มไปหมดทุกคนรีบเข้ามาช่วยรัดผ้าให้เพราะมีคนงานขึ้นมาดูค่อนข้างเยอะตอนนั้นมือแม่ยังคงกำซากหนูอยู่ระหว่างที่แม่ยังดิ้นอยู่นั้นน้าหน่วยก็เอาสิ่งที่อยู่ในปากป้ายไปที่นิ้วของตัวเองแล้วกดไปที่หน้าผากของแม่จากนั้นแม่ก็สลบไปเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นสงบลงลุงหน่วยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วแกเลยเดินออกจากบ้านไปเอ็มเห็นว่าแม่ตัวเองยังสลบอยู่เขาร้องไห้อยู่ข้าง
เอ็มกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรไปแต่แล้วไม่นานแม่ก็ตื่นขึ้นตอนนี้แม่มองซ้ายมองขวาเห็นข้าวของกระจัดกระจายเต็มทั่วบ้านไปหมดแม่บ่นว่าใครทำอะไรเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยแกมองไปที่มือของแกแล้วก็บ่นพ่อว่าใครเอาหนูมาให้ฉันกินแล้วแกก็เริ่มด่าทอคนที่มามุงดูรอบๆเพราะคิดว่าคนพวกนั้นมาทำสกปรกไปหมดแม่รีบเก็บข้าวของเพราะแกเป็นคนค่อนข้างรักความสะอาดหลังจากวันนั้นผ่านไปวันถัดมาคนงานในที่ทำงานต่างนินทาแม่ว่าอีส่งมันแสดงเก่งอีส่งมันประสาทมันชอบเรียกร้องความสนใจพอเรื่องเข้าหูแม่ก็เข้าไปด่าคนงานคนนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่ของเอ็มเคยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับหัวทำให้คนงานนินทาว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุแกก็เริ่มประสาทสติไม่ค่อยจะดีตอนนั้นแม่ก็ตามไปด่าคนงานทุกคนที่นินทาแกอาการแกเริ่มคลุ้มคลั่งไปเรื่อยๆพ่อเห็นแบบนั้นก็ไปบ่นกับแม่ว่าไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่คนอื่นพูดอย่าไปฟังแกก็อยู่นิ่งๆของแกไปพอพ่อเริ่มพูดกับแม่แบบนี้บ่อยๆแม่ก็เกิดอาการน้อยใจเพราะคิดว่าพ่อคงคิดเหมือนกับคนอื่นๆเขาเวลาผ่านไปจนเกือบอาทิตย์มีวันหนึ่งแม่อยู่บ้านกับเอ็มจู่ๆแม่ก็เดินมาลูบหัวเขาแล้วก็พูดกับเขาว่าเป็นพี่น้องกันโตไปก็ให้รักกันนะลูกเอ็มเห็นว่าแม่พูดไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วยและตอนนั้นแม่ก็เดินไปหยิบเส้นเอ็นเส้นหนึ่งพร้อมกับเดินขึ้นไปข้างบนบ้านด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าแม่น่าจะเอาไปมัดอะไรสักอย่างหรืออาจจะเอาไปขึงไว้แขวนผ้าแต่เวลาผ่านไปไม่นานก็มีเสียงดังมาจากข้างบนบ้านลักษณะเหมือนมีของชิ้นใหญ่หล่นลงพื้นข้างบนตอนนั้นพ่อกับลุงนวยก็แวะมานั่งพักดื่มที่แคร่หน้าบ้านพอดีด้วยความที่เสียงดังมากจนไปถึงข้างนอกทั้งสองรีบวิ่งเข้ามาดูพ่อเข้ามาในบ้านแล้วหันไปถามเอ็มว่าแม่มึงไปไหนแม่มึงไปไหนเอ็มก็ชี้บอกว่าแม่ขึ้นไปข้างบนลุงนวยรีบวิ่งนำหน้าขึ้นไปก่อนสิ่งที่แกเห็นคือแม่กำลังผูกคอตายบนขื่อบ้านโดยชั้น2ของบ้านจะไม่มีฝ้ามองไปก็จะเห็นเป็นขื่อโล่งๆลุงนวยรีบตะโกนเรียกพ่อด้วยความตกใจตอนนั้นแม่ยังคงชักดิ้นชักงออยู่ข้างบนพ่อรีบหยิบมีดอิเน็บที่เสียบอยู่ใกล้ๆตัดเข้าไปที่เชือกเส้นนั้นจนทำให้แม่หล่นลงมาบนพื้นพ่อได้แต่ตะโกนถามแม่ว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้พูดไปน้ำตาก็ไหลไปที่คอของแม่ตอนนี้มีรอยเชือกรัดแดงเต็มคอไปหมดพอแม่เริ่มได้สติแม่ก็บอกว่าที่แกทำเพราะแกน้อยใจกับสิ่งที่ทุกคนมองแกแบบนั้นแล้วก็เข้าไปกอดพ่อด้วยความเสียใจเวลาผ่านไปไม่นานแม่ก็เดินไปหาเอ็มแล้วแม่ก็ได้เล่าเรื่องวันที่แม่ผูกคอตายให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างแกเล่าว่าที่จริงแล้วยายคนที่แกเคยเล่าให้กับเอ็มฟังในวันนั้นยังคงตามแกมาอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วที่เห็นว่าแกเอาของไปไหว้ศาลทุกวันจริงๆแล้วก็คือไปไหว้ยายคนนั้นนั่นแหละแล้ววันที่เห็นแกนอนชักตอนนั้นแกป่วยแล้วไม่ได้เอาอะไรไปไหว้ยายคิดว่าพอแกเล่าเรื่องให้เอ็มฟังด้วยยายก็เลยมาเข้าสิงแม่แล้วตอนที่เอ็มฝันว่ามีคนแก่มาเลียจริงๆแล้วเอ็มไม่ได้ฝันแต่ยายคนนั้นมานั่งเลียแขนเอ็มจริงๆเพราะแม่ก็เห็นแต่แม่ก็ทำอะไรไม่ได้ส่วนเรื่องที่แม่ผูกคอตายแม่บอกว่ายายคนนั้นก็เป็นคนจูงมือแม่ขึ้นไปชั้นบนแล้วบอกข้างหูแม่ว่าไปผูกคอตายสิด้วยความที่แม่เสียใจอยู่แล้วก็เลยทำแบบนั้นไปโดยไม่ได้คิดระหว่างที่แม่ผูกคอยายคนนั้นก็ยังนั่งยิ้มอยู่บนขื่อแต่แม่ก็บอกว่าตอนที่พ่อเอามีดมาตัดเชือกแม่ได้ยินเสียงยายคนนั้นกรีดร้องราวกับเจ็บปวดมาก
แล้วตั้งแต่วันนั้นแม่ก็ไม่เคยเจอยายคนนั้นอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดกับครอบครัวเอ็มทั้งหมดที่เขาได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณวุฒิที่ฟังมาจากคุณลุงวัย62คนขณะที่เขาและลุงกำลังนั่งเฝ้าเครื่องจักรสำหรับทำถนนกลางทุ่งนาแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดระหว่างที่เฝ้าของไปด้วยก็มีการดื่มเหล้าไปด้วยเหมือนกันลุงและทั้งสองคนเริ่มหยิบยกประสบการณ์หลอนที่เจอมาในช่วงที่แกยังหนุ่มมาเล่าให้กับคุณวุฒิฟังกับเรื่องที่มีชื่อว่ากินเนื้อผีมีอะไรกับศพคุณวุฒิทำงานเกี่ยวกับการสร้างถนนในวันนั้นเขาต้องไปเฝ้าเครื่องจักรโดยมีลุงทองและลุงพงษ์นั่งเฝ้าอยู่ในวงด้วยกันด้วยความที่ช่วงนั้นอากาศค่อนข้างหนาวทุกคนเลยก่อกองฟืนพร้อมกับดื่มเหล้าและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานลุงทองเริ่มเมาได้ที่เลยบอกกับทุกคนในวงว่าตอนนี้บรรยากาศกำลังดีชวนให้ข้านึกถึงตอนที่ข้าเป็นหนุ่มข้าเคยไปทำงานและเจอผีพวกเองอยากฟังไหมเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังด้วยบรรยากาศรอบข้างที่เย็นทุ่งนาก็เงียบสงัดชวนให้คุณวุฒิตื่นเต้นและอยากฟังสิ่งที่ลุงทองจะเล่าลุงทองเล่าว่าสมัยที่แกหนุ่มๆแกถูกว่าจ้างให้ไปทำถนนในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานในตอนนั้นแกเป็นทีมแรกๆที่ได้เข้าไปทำให้ยังไม่มีแคมป์คนงานแต่ก็มีเครื่องจักรมาลงหลายตัวแล้วแกกับเพื่อนอีก2 คนก็เลยต้องนอนเฝ้าเครื่องจักรในคืนนี้ไปก่อนซึ่งพื้นที่ที่แกอยู่ก็คือกลางทุ่งนาแถวๆนั้นในช่วงกลางดึกทุกคนก็นั่งดื่มเหล้ากันตามปกติแต่นั่งอยู่ได้ไม่นานจู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาค่อนข้างดีลุงทองคิดว่าเธอน่าจะเป็นชาวบ้านในละแวกนี้นั่นแหละเธอเดินเข้ามาหาลุงทองกับเพื่อนๆพร้อมกับถามว่ามาทำอะไรกันแถวนี้ลุงทองก็บอกไปว่ามาเฝ้าเครื่องจักรเพราะพรุ่งนี้ต้องเริ่มทำถนนแต่เช้าแต่คืนนี้ต้องมานอนเฝ้าก่อนจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เอ่ยปากชวนลุงทองให้ไปนั่งด้วยไปนั่งตรงนู้นด้วยกันสิพี่ทางนั้นย่างเนื้อกันอยู่เยอะแยะเลยกลัวว่าพวกลุงทองจะหิวพ่อเลยให้ฉันเดินมาชวนลุงทองมองไปตามที่หญิงสาวคนนั้นชี้ก็เห็นแสงไฟอยู่ไม่ไกลจากที่พวกเขานั่งมากนักเลยตกลงเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปทั้ง3 คนพอไปถึงก็เจอพ่อของผู้หญิงคนนั้นนั่งย่างเนื้ออยู่จริงๆมีเหล้าและอาหารอื่นๆวางอยู่เต็มไปหมดระหว่างที่นั่งดื่มไปด้วยคุยกันสนุกสนานเฮฮาไปด้วยพ่อของหญิงสาวคนนั้นก็หั่นเนื้อให้ลุงทองและเพื่อนๆกินด้วยความที่เริ่มกลุ่มๆจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ลุงทองก็เริ่มหยอกล้อเชิงจะจีบผู้หญิงคนนั้นมองดูแล้วพ่อเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรพอเหล้าจะหมดผู้หญิงคนนั้นก็เดินไปเอาเหล้ามาจากไหนไม่รู้มาเติมให้เรื่อยๆเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ลุงทองดื่มจนเมาหนักมากทั้ง3 คนเผลอหลับไปในวงเหล้าพอเช้ามาก็มีคนมาปลุกซึ่งก็เป็นชาวบ้านในละแวกนั้นเขาถามลุงทองว่าทำไมถึงได้มานอนแถวนี้ลุงทองก็บอกไปว่าเมื่อคืนมีผู้หญิงกับพ่อของเขาชวนเขาและเพื่อนๆมานั่งกินเนื้อย่างตรงนี้แต่ด้วยความที่ดื่มไปเยอะมากเขาก็เผลอหลับไปแต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนั้นชาวบ้านก็ทำสีหน้างงแล้วพูดกับลุงทองไปว่าใครจะมากินเนื้ออะไรตรงนี้มันเป็นกองฟอนที่เขาเพิ่งเผาศพกันเมื่อคืนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกองฟอนนะครับกองฟอนคือพื้นที่เผาศพในสมัยแต่ก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ย
ที่วัดจะยังไม่มีเมนเผาศพเวลามีคนตายก็จะใช้วิธีการก่อกองไม้ที่กลางทุ่งนาแล้วก็เผาศพคนตรงนั้นเลยในตอนนั้นลุงทองก็ค่อยๆหันไปมองรอบๆปรากฏว่าที่เขานอนอยู่ก็คือกองฟอนเผาศพจริงๆตอนนั้นแกได้แต่นึกในใจว่าอย่าให้เป็นเหมือนที่แกคิดเลยทันใดนั้นแกมองไปรอบๆเจอเขียงและมีดตั้งอยู่ข้างๆและยิ่งไปกว่านั้นอีกเนื้อที่ถูกตั้งคาเขียงไว้ก็คือเนื้อของคนที่เพิ่งเผาเมื่อคืนแต่ยังเผาไม่สนิทและเหล้าที่ทั้ง3 คนกินก็คือเหล้าที่วางเส้นไหว้อยู่ข้างๆจุดเผาศพนั่นเองทั้ง3 คนถึงกับอ้วกพุ่งออกมาพร้อมกันมองไปที่รูปหน้าศพที่ตั้งอยู่ข้างๆคนในรูปก็เป็นหญิงคนเดียวกันที่ชวนแกมานั่งกินเมื่อคืนทำให้เรื่องนี้ทั้งติดตาและติดปากลุงทองมาตลอดย้อนกลับมาในวงเล่าเมื่อลุงทองเล่าเรื่องจบลุงพงก็สวนกลับไปทันทีว่าถ้าเองคิดว่าเรื่องของเองน่ากลัวเองลองมาฟังเรื่องของข้าก่อนที่ลุงพงจะเริ่มเข้าเรื่องลุงพงเล่าว่าเหตุการณ์ที่แกเจอก็มีลักษณะคล้ายๆกับลุงทองนี่แหละเรื่องมีอยู่ว่าในสมัยหนุ่มๆช่วงนั้นแกก็อายุรุ่นราวเขาเดียวกันกับคุณวุฒิแกได้เดินทางไปในโซนภาคเหนือเพื่อที่จะทำถนนเหมือนกันลุงพงได้นอนเฝ้าเครื่องจักรคล้ายกับลุงทองอยู่หลายวันแต่ที่ลุงพงอยู่นั้นจะค่อนข้างติดอยู่กับหมู่บ้านในทุกๆวันลุงพงกับเพื่อนๆจะเดินไปหาอะไรดื่มที่ร้านค้าในหมู่บ้านผ่านบ้านนั้นบ้านนี้เจอลูกสาวบ้านไหนก็แซวไปตามภาษาวัยรุ่นจนผ่านไปถึงคืนหนึ่งลุงพงเดินไปหาอะไรดื่มตามปกติแต่ด้วยความที่แกเริ่มเมาได้ที่แล้วคิดว่าคนจะกลับไปที่แคมป์เพื่อที่จะเข้านอนระหว่างที่เดินกลับอยู่นั้นสายตาก็หันไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านลุงพงจำหน้าผู้หญิงคนนี้ได้ดีเพราะเป็นผู้หญิงคนในหมู่บ้านที่ลุงพงแอบชอบอยู่แต่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปหาเธอสักครั้งผู้หญิงคนนั้นเดินตรงมาหาลุงพงพร้อมกับพูดชักชวนลุงพงให้เข้าไปดื่มต่อที่บ้านของเธอด้วยความที่ชอบผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วลุงพงเลยรีบตอบกลับไปทันทีเธอให้ลุงพงมานั่งรอที่หน้าบ้านก่อนจะหยิบอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาให้ลุงพงทั้งสองคุยกันหยอกล้อสนุกสนานเขาสังเกตแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องมีใจให้เขาแน่ๆจากท่าทีพอเล่าหมดก็หยิบมาเติมให้เรื่อยๆคุ้นไหมครับว่าเหมือนเรื่องของลุงทองเลยตอนนี้ลุงพงเริ่มจะไม่ไหวพร้อมกับบอกหญิงสาวไปว่าเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าในตอนนี้ลุงพงตั้งใจวางเชิงดูว่าผู้หญิงคนนั้นจะตอบไปว่ายังไงแต่ก็ตามคาดผู้หญิงคนนั้นบอกลุงพงว่าคืนนี้มันก็ดึกมากแล้วนอนที่บ้านด้วยกันไหมเพราะกว่าพี่จะเดินถึงที่พักต้องเดินอีกค่อนข้างไกลค่อยกลับพรุ่งนี้เช้าก็ได้เข้าทางลุงพงพอดีลักษณะบ้านของผู้หญิงคนนี้จะมีลักษณะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังถุนบ้านจะยกสูงขึ้นด้านหน้าจะเป็นลานกว้างๆที่ลุงพงนั่งดื่มอยู่เข้าไปด้านในใต้หลังคาจะมีมุ้งกางอยู่1 มุ้งซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นมุ้งที่ผู้หญิงคนนั้นนอนส่วนด้านในห้องผู้หญิงคนนั้นบอกว่ามีแม่ของเธอนอนอยู่ด้านในเธอเลยเดินไปหยิบมุ้งมากางให้ลุงพงด้านนอกเพราะจะได้ไม่ต้องไปรบกวนแม่ข้างในด้วยก่อนที่เธอจะเข้าไปนอนในมุ้งของเธอด้วยความที่ลุงพงเมามากและบรรยากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวลุงพงเลยถือโอกาสออกจากมุ้งแล้วค่อยๆมุดเข้าไปในมุ้งของหญิงสาวข้างๆเห็นเธอนอนห่มผ้าอยู่เขาไม่รีรอเปิดผ้าห่มออกช้าๆพร้อมกับกอดหญิงสาวตอนนี้ท่าทางเธอก็ไม่ได้ดูขัดขืนอะไร
ลุงพงษ์ก็จัดการจนเสร็จภารกิจจากนั้นก็นอนหลับไปในมุ้งของเธอทั้งที่เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้ใส่กลับคืนในใจตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากด้วยความที่ผู้หญิงคนนั้นก็หน้าตาดีด้วยคงไม่เป็นอะไรมากหรอกอย่างมากก็แค่ได้เมียไปฝากแม่ที่บ้านก่อนที่ลุงพงษ์จะค่อยๆหลับไปเวลาผ่านไปจนถึงเช้าลุงพงษ์สะดุ้งตื่นทันทีเพราะมีเท้าใครบางคนถีบตัวเขาออกจากมุ้งในใจตอนนั้นก็คิดแค่ว่าน่าจะเป็นพ่อของผู้หญิงคนนั้นเขาเลยรีบยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเองเขาค่อยๆลืมตาขึ้นปรากฏว่าคนที่ถีบลุงพงษ์ก็คือผู้ใหญ่บ้านเขาถามลุงพงษ์ว่ามึงมานอนทำอะไรตรงนี้ลุงพงษ์ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีผู้หญิงมาชวนดื่มตรงนี้แล้วก็นอนกับเธอไปแล้วเมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านตอบกลับไปว่ามึงจะบ้าเหรอตรงนี้มันเป็นที่ตั้งศพของอีนวลมันตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วศพมันแม่ก็เอามาฝากไว้ตรงนี้ก่อนที่จะไปทำพิธีต้องบอกก่อนนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยจะยังไม่มีโรงเย็นเวลาคนตายเขาก็จะเอาศพไปตั้งไว้ที่ศาลาพร้อมกับกางมุ้งให้แต่ปกติแล้วก็จะมีคนเฝ้าบ้างไม่มีคนเฝ้าบ้างแต่ในคืนนั้นจะไม่มีคนเฝ้าลุงพงษ์หันไปก็เจอศพของหญิงสาวคนนั้นจริงๆโดยศพนอนแก้ผ้าอยู่ข้างๆตัวเธอมีเสื้อผ้าลุงพงษ์ที่วางอยู่เต็มไปหมดตอนนี้ลุงพงษ์สับสนมากเขาคิดถึงเรื่องเมื่อคืนว่าแล้วเมื่อคืนผู้หญิงคือใครชวนแกมากินเหล้าส่วนคนที่มีอะไรกับแกก็ไม่ต้องคิดเลยครับเป็นศพของหญิงสาวนั่นเองแกบอกว่าตอนนั้นแกถึงกับทรุดนั่งลงไปกับพื้นหลังจากนั้นแกก็จับไข้ทำงานไม่ได้ไปอีกหลายวันลุงพงษ์กลัวว่าทุกคนจะไม่เชื่อแกได้ถอดเสื้อให้ทุกคนดูปรากฏว่าที่ร่างกายของแกมีรอยตุ่มๆเหมือนกับรอยคนเป็นฝีดาษจริงๆและนี่ก็คือเรื่องที่คุณบุตรรับฟังมาจากคุณลุงทั้งสองคนครับนี่สินะครับที่เขาเรียกว่าผีหลอกของจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับใครมีเรื่องราวสยองขวัญอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆการเจอผีเรื่องไหนมันนินทาให้ทุกคนฟังติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ